หากท่านต้องการเปลี่ยนแปลงองค์กรที่เน่าเฟะท่านจะเริ่มต้นอย่างไรสำหรับชายที่ชื่อซางยางเขาไม่ได้เริ่มด้วยการประชุมหรือการกล่าวสุนทรพจน์แต่เขาเริ่มต้นด้วยการเชือดคออาจารย์ขององค์รัชทายาทให้คนทั้งประเทศดูนี่คือชายผู้สร้างมหาอำนาจด้วยกฎหมายสีเลือดและถูกกฎหมายนั้นฉีกร่างของเขาออกเป็นชิ้นๆโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 20 ปฐมบทมังกรดำ กฎหมายสีเลือด และจุดจบ5 ม้าแยกร่างของซางยาง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ ในขณะที่แผ่นดินภาคกลางหรือจงหยวนกำลังลุกเป็นไฟด้วยการห้ำหั่นกันระหว่างยอดขุนพลอย่างซุนปินและผางเจวียน รักเว่ย รักฉี และรัฐเจ้า ต่างช่วงชิงความเป็นใหญ่ แย่งชิงดินแดนและเกียรติยศกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ข้าพเจ้าอยากจะขอพาท่านผู้ฟังเบือนหน้าจากความเจริญรุ่งเรืองและสมรภูมิอันวิจิตรของภาคกลาง หันมองไปทางทิศตะวันตกอันไกลโพ้น ข้ามหุบเขาและแม่น้ำสายใหญ่ ไปสู่ดินแดนที่แห้งแล้ง หนาวเหน็บ และห่างไกลความเจริญ ดินแดนแห่งนั้นมีชื่อว่ากวนจง และมันคือที่ตั้งของแคว้นที่ถูกชาวแผ่นดินภาคกลางเหยียดหยามมาตลอดหลายร้อยปี รัฐฉิน ท่านผู้ฟังครับ ในสายตาของรัฐมหาอำนาจในจงหยวน รัฐฉินไม่ใช่ประเทศที่น่าคบหาแต่อย่างใด ชาวจงหยวนมองชาวฉินว่าไม่ต่างอะไรจากคนป่าเถื่อน ไร้อารยธรรม ไร้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม พวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์หยาบๆ ดื่มสุราด้วยชามกระเบื้องบินๆ และมีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกับชนเผ่าเร่ร่อน เมื่อใดก็ตามที่มีการประชุมสมาคมของเหล่าบรรดาเจ้าผู้ครองแคว้นเพื่อดื่มเลือดสาบานเป็นพันธมิตรกัน กษัตริย์แห่งรัฐฉินมักจะถูกกีดกันและไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมวงเสวนาด้วยเสมอ ราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงสัตว์ร้ายที่บังเอิญหลงเข้ามาในงานเลี้ยงของอารยชน ความตกต่ำของรัฐฉินไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของภาพลักษณ์เท่านั้นครับ แต่มันรวมไปถึงความพ่ายแพ้ทางการทหารที่ย่อยยับและน่าอัปยศที่สุดด้วย หากท่านผู้ฟังยังจำยอดขุนพลอูฉี่แห่งรัฐเว่ยใน EP ก่อนๆได้ อูฉี่ผู้นี้แหละครับที่นำทหารเกราะหนักอูจูแห่งรัฐเว่ยบุกตะลุยเข้าบดขยี้กองทัพฉินจนแตกพ่าย แย่งชิงดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ที่เรียกว่าดินแดนเหอซีไปจากอ้อมอกของรัฐฉิน การสูญเสียเหอซีทำให้รัฐฉินต้องถอยร่นกลับไปตั้งรับอย่างยากลำบากหลังแนวหุบเขาถูกบีบอัดให้อยู่ในพื้นที่แคบๆและแร้นแค้นประชากรอดอยากทหารไร้ขวัญกำลังใจรัฐฉินในเวลานั้นเปรียบเสมือนพยัคฆ์ที่ถูกถอดเขี้ยวเล็บถูกจับขังไว้ในกรงและรอวันที่จะถูกรัฐเว่ยขย่ำให้ตายอย่างช้าๆแต่ท่ามกลางความมืดมิดที่ปกคลุมรัฐฉินชะตากรรมของแผ่นดินก็ถูกพลิกผันด้วยการผลักแผ่นดินกษัตริย์องค์เก่าสวรรคตและผู้ที่ก้าวขึ้นมาประทับบนบัลลังก์ที่สั่นคลอนนี้คือกษัตริย์หนุ่มวัยเพียง21 พรรษานามว่าฉินเซี่ยวกงผู้ซึ่งในหน้าพงศาวดารฉบับสำเนียงแต้จิ๋วที่เราคุ้นเคยกันมักออกนามว่าฉินเซี่ยวหงฉินเซี่ยวกงไม่ใช่กษัตริย์ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองที่แวดล้อมไปด้วยนางสนมและสุราเลิศรสแต่พระองค์เติบโตมาท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดเสียงร้องไห้ของราษฎรและความอัปยศของบ้านเมืองพระองค์ยืนอยู่บนกำแพงเมืองหลวงทอดพระเนตรไปทางทิศตะวันออกทิศที่ตั้งของดินแดนเหอซีที่ถูกศัตรูแย่งชิงไปสายลมเหนือที่พัดผ่านบาดลึกเข้าไปในพระวรกายแต่ก็ไม่อาจเทียบได้กับความเจ็บปวดที่แผดเผาอยู่ในพระทัยบรรพบุรุษของข้าท่านปู่ทวดฉินมู่กงเคยแผ่ขยายอำนาจกว้างใหญ่ไพศาลเคยเป็นถึง1 ใน 5เจ้าธิราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคชุนชิวฉินเซี่ยวกงรำพึงกับตนเองขณะกำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือแต่ดูพวกเราในยามนี้สิแคว้นต่างๆในภาคกลางมองพวกเราเป็นแค่สุนัขจรจัดแย่งชิงแผ่นดินของพวกเราไปและกีดกันพวกเราออกจากหน้าประวัติศาสตร์ข้าจะทนให้รัฐฉินถูกเหยียบย่ำเช่นนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วท่านผู้ฟังครับความเจ็บปวดหากถูกจัดการอย่างถูกต้องมันจะไม่ใช่ความสิ้นหวังแ
แต่มันคือเชื้อเพลิงชั้นยอดที่จะผลักดันให้คนเรากล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำฉินเซี่ยวกงทรงตระหนักดีว่าการจะกอบกู้รัฐฉินให้กลับมายิ่งใหญ่ได้นั้นลำพังเพียงความกล้าหาญของทหารฉินที่มีแต่ตัวเปล่าๆย่อมไม่เพียงพอรัฐฉินในตอนนี้ล้าหลังเกินไประบบการปกครองเน่าเฟะขุนนางช่อฉนและหวงแหนอำนาจพระองค์ต้องการคนต้องการมันสมองระดับอัจฉริยะจากภายนอกมาช่วยผ่าตัดเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แบบถอนรากถอนโคนและในวันนั้นเองท่ามกลางท้องพระโรงที่เงียบสงัดฉินเซี่ยวกงได้ตัดสินใจกระทำการที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งแผ่นดินจงหยวนพระองค์ทรงเขียนราชองค์การแสวงหาปราชญ์ด้วยพระองค์เองเป็นอักษรที่เปี่ยมไปด้วยความคับแค้นและความหวังพระองค์ทรงส่งม้าเร็วถือม้วนไม้ไผ่ที่จารึกราชองค์การนี้ออกควบตะบึงไปทั่วทุกสารทิศป่าประกาศให้ทุกคนบนแผ่นดินได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นชาวฉินชาวเว่ยชาวฉีหรือชาวรัฐใดก็ตามข้อความในราชองค์การนั้นไม่ได้เขียนด้วยภาษาทางการทูตที่สวยหรูแต่เขียนด้วยหัวใจที่หลั่งเลือดของผู้นำที่เข้าตาจนในอดีตการท่านอดีตกษัตริย์ฉินมู่กงทรงปราบปรามความวุ่นวายขยายดินแดนรัฐฉินเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดทว่ากษัตริย์รุ่นหลังกลับอ่อนแอปล่อยให้รัฐเว่ยแย่งชิงดินแดนเหอซีอันเป็นมรดกตกทอดไปทิ้งความอัปยศอดสูไว้ให้แผ่นดินไม่มีสิ่งใดจะเจ็บปวดและน่าละอายไปกว่านี้อีกแล้วข้อความในมูลไม้ไผ่ดำเนินต่อไปพร้อมกับเงื่อนไขที่ทำเอาขุนนางทั่วทั้งแผ่นดินต้องอ้าปากค้างบัดนี้ข้าขอประกาศต่อฟ้าดินแขกผู้มาเยือนหรือขุนนางท่านใดไม่ว่าท่านจะมาจากแห่งหนตำบลใดมีชาติกำเนิดต้อยต่ำเพียงใดก็ตามหากท่านมีสติปัญญามีแผนการอันล้ำเลิศที่สามารถทำให้รัฐฉินมั่งคั่งและแข็งแกร่งขึ้นมาได้ข้าฉินเซี่ยวกงจะมอบตำแหน่งขุนนางขั้นสูงสุดมอบที่ดินอันกว้างใหญ่ไพศาลให้และข้ายินดีที่จะแบ่งปันแผ่นดินฉินให้ท่านปกครองร่วมกับข้าแบ่งปันแผ่นดินให้ปกครองร่วมกันท่านผู้ฟังครับในยุคสมัยที่สายเลือดและระบบขุนนางชาติตระกูลคือทุกสิ่งทุกอย่างการที่กษัตริย์องค์หนึ่งกล้าประกาศว่าจะยอมให้คนนอกที่ไม่มีสายเลือดกษัตริย์มามีอำนาจทัดเทียมตนเองเพียงแค่ขอให้คนคนนั้นมีความสามารถจริงนี่คือคำประกาศที่บ้าบิ่นที่สุดทลายขนบธรรมเนียมที่สุดและแสดงให้เห็นถึงความกระหายในความสำเร็จอย่างบ้าคลั่งที่สุดของฉินเซี่ยวกงคำประกาศนี้ถูกคัดลอกและนำไปติดประกาศตามประตูเมืองหัวเมืองต่างๆทั่วแผ่นดินจงหยวนมันกลายเป็นกระแส Talk of the Town ที่ผู้คนในโรงเตี้ยมต่างจับเข่าคุยกันบางคนหัวเราะเยาะและมองว่ากษัตริย์ฉินเสียสติไปแล้วบางคนมองว่าเป็นเพียงแค่กลลวงทางการเมืองเพื่อสร้างกระแสแต่ราชองค์การฉบับนี้กลับลอยไปตามสายลมและร่อนลงตรงหน้าของชายหนุ่มผู้หนึ่งในรัฐเว่ยชายผู้มีสติปัญญาล้ำลึกดั่งมหาสมุทรมีความทะเยอทะยานสูงเทียมฟ้าแต่กลับถูกเจ้านายในประเทศของตนเองมองข้ามและปฏิบัติราวกับเป็นเพียงเศษฝุ่นดินชายผู้นี้จับม้วนไม้ไผ่ที่สลักราชองค์การของรัฐฉินไว้แน่นดวงตาของเขาเปล่งประกายคมกริบดั่งใบมีดที่เพิ่งถูกหลับจนได้ที่รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้ารอยยิ้มของพยัคฆ์ที่เจอเวทีที่ใหญ่พอสำหรับเขี้ยวเล็บของมันเสียทีฉินเซี่ยวกงเอ๋ยในเมื่อท่านกล้าที่จะเดิมพันด้วยแผ่นดินของท่านชายหนุ่มรำพึงกับตัวเองเบาๆข้าสร้างอย่างก็จะขอนำสติปัญญาของข้าไปเปลี่ยนรัฐที่อ่อนแอของท่านให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่จะกลืนกินแผ่นดินนี้ให้ดู ท่านผู้ฟังครับก่อนที่เราจะไปดูว่าชายผู้มีความทะเยอทะยานสูงเทียมฟ้าผู้นี้จะเดินทางไปพลิกแผ่นดินรัฐฉินได้อย่างไรข้าพเจ้าขอพาท่านเจาะลึกถึงภูมิหลังของเขาสักเล็กน้อยชายหนุ่มผู้กุมม้วนไม้ไผ่ราชองค์การของกษัตริย์ฉินไว้แน่นผู้นี้มีนามเดิมว่าเว่ยอางหรือที่ในเวลาต่อมา
เมื่อเขาสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่จนได้รับพระราชทานที่ดินและบรรดาศักดิ์ผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินจงหยวนต่างหวาดหวั่นและขนานนามเขาว่าสร้างอย่างเว่ยอางไม่ได้เป็นชนชั้นสูงที่มีอำนาจล้นฟ้าเขาเป็นเพียงขุนนางชั้นผู้น้อยในรัฐเว่ยรับใช้ใกล้ชิดอยู่กับกงซูชั่วผู้เป็นอัครมหาเสนาบดีแห่งรัฐเว่ยในเวลานั้นกงซูชั่วเป็นคนตาแหลมคมเขามองทะลุถึงก้นบึ้งสติปัญญาของเว่ยอางและรู้ดีว่าชายหนุ่มผู้นี้คืออัจฉริยะในรอบ100 ปีที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ชุดขุนนางระดับล่างมีเกร็ดประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุกและสะท้อนความจริงอันโหดร้ายของโลก Corporate Politics ในยุคนั้นอยู่เหตุการณ์หนึ่งครับเมื่อกงซูชั่วล้มป่วยหนักจนใกล้จะสิ้นใจกษัตริย์แห่งรัฐเว่ยหุ้ยหวังได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนถึงข้างเตียงพร้อมกับตรัสถามด้วยความกังวลว่าหากท่านอัครมหาเสนาบดีเป็นอะไรไปข้าควรจะมอบหมายให้ผู้ใดดูแลบ้านเมืองแทนท่านดีกงซูชั่วใช้แรงเฮือกสุดท้ายจับพระหัตถ์ของกษัตริย์เว่ยไว้แน่นแล้วกราบทูลด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่าขอเดชะข้าพระองค์มีผู้ช่วยอยู่คนหนึ่งนามว่าเว่ยอางแม้เขาจะอายุน้อยแต่สติปัญญาของเขานั้นลึกล้ำหาผู้ใดเปรียบขอพระองค์จงมอบหมายอำนาจบริหารทั้งหมดในรัฐเว่ยให้เขาดูแลเถิดพะยะค่ะกษัตริย์เว่ยได้ฟังก็ขมวดคิ้วนิ่งเงียบไม่ตอบรับทรงคิดในใจว่าตาเฒ่ากงซูชั่วคงจะเลอะเลือนไปแล้วถึงได้เสนอชื่อเด็กหนุ่มไร้หัวนอนปลายเท้ามาบริหารแคว้นมหาอำนาจอย่างเว่ยเมื่อกงซูชั่วเห็นกษัตริย์นิ่งเงียบแววตาของปราดเฒ่าก็เปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียมเขากระซิบประโยคที่2ที่ทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยือกแต่หากพระองค์ไม่ทรงคิดจะใช้งานเว่ยอางเช่นนั้นขอพระองค์จงสั่งประหารชีวิตเขาทิ้งเสียเดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะอย่าปล่อยให้เขามีชีวิตรอดเดินทางออกนอกพรมแดนไปรับใช้แคว้นอื่นได้เป็นอันขาดมิฉะนั้นเขาจะเป็นผู้ทำลายล้างรัฐเว่ยของเราในภายภาคหน้ากษัตริย์เว่ยรับฟังแล้วก็เพียงแค่ยิ้มแห้งๆปลอบใจกงซูชั่ว2-3 คำแล้วก็เสด็จกลับเมื่อออกมาพ้นจวนกษัตริย์เว่ยก็ตรัสกับคนสนิทว่าน่าสงสารกงซูชั่วแก่ชราจนสติฟั่นเฟือนไปเสียแล้วตอนแรกบอกให้เอาเด็กเมื่อวานซืนมาบริหารประเทศพอข้าไม่เอาก็บอกให้ข้าทิ้งเสียช่างไร้สาระสิ้นดีท่านผู้ฟังครับกษัตริย์เว่ยหารู้ไม่ว่าพระองค์เพิ่งจะปล่อยให้มัจจุราชที่จะกลับมาบดขยี้แผ่นดินของพระองค์หลุดมือไปอย่างน่าเสียดายที่สุดหลังจากกงซูชั่วสิ้นลมหายใจมีคนหวังดีไปเตือนเว่ยอางให้รีบหนีตายเพราะกลัวว่ากษัตริย์เว่ยจะทำตามคำสั่งเสียด้วยการประหารเขาแต่เว่ยอางกลับหัวเราะเบาๆแล้วตอบอย่างเยือกเย็นว่าเจ้านายที่ไม่เชื่อคำแนะนำให้ใช้งานข้าย่อมไม่มีทางเชื่อคำแนะนำให้ข้าหรอกรัฐเว่ยในเวลานี้มีแต่พวกคนตาบอดข้าอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไร้ประโยชน์และในจังหวะเวลานั้นเองครับที่ราชองค์การแสวงหาปราชญ์ของฉินเซี่ยวกงแห่งรัฐฉินก็เดินทางมาถึงมือของเขาพอดีเว่ยอางไม่รอช้าเขาเก็บรวบรวมม้วนตำราไม้ไผ่ที่บรรจุความรู้ด้านกฎหมายและการปกครองทั้งหมดที่มีบรรทุกขึ้นเกวียนลากมุ่งหน้าออกจากแผ่นดินจงหยวนที่แสนเจริญรุ่งเรืองรอนแรมฝ่าความหนาวเหน็บข้ามหุบเขาสูงชันมุ่งหน้าสู่ดินแดนทิศตะวันตกอันห่างไกลสู่เมืองหลวงแห่งรัฐฉินเมื่อมาถึงราชสำนักฉินเว่ยอางไม่ได้เดินดุ่มๆเข้าไปขอพบกษัตริย์โดยตรงนะครับเขาเป็นนักกลยุทธ์ที่เข้าใจเรื่องสายสัมพันธ์เขาจึงนำเงินทองที่มีติดตัวไปผูกมิตรกับจิ่งเจียนขุนนางคนสนิทที่ฉินเซี่ยวกงไว้วางพระทัยที่สุดเพื่อใช้เป็นสะพานทอดไปสู่การเข้าเฝ้าและแล้วการพบกันครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินจีนไปตลอดกาลก็เริ่มต้นขึ้นการเจรจาของเว่ยอางไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วประสบความสำเร็จเลยนะครับแต่มันคือสุดยอดศิลปะแห่งการนำเสนอที่ถูกแบ่งออกเป็น3 ยกซึ่งข้าพเจ้าขอเรียกว่า3 วาทะเบิกเนตรมังกรในการเข้าเฝ้าครั้งแรกท้องพระโรงเงียบสงบ
ฉินเซี่ยวกงกษัตริย์หนุ่มผู้กระหายความก้าวหน้าประทับหลังตรงบนบัลลังก์พระเนตรจดจ้องมองบัณฑิตจากต่างแดนด้วยความคาดหวังอย่างเปี่ยมล้นพระองค์หวังจะได้ยินแผนการรบที่ตื่นเต้นหรือแผนเศรษฐกิจที่พลิกแผ่นดินได้ในข้ามคืนแต่เว่ยอางกลับเริ่มต้นด้วยการนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าวิถีแห่งจักรพรรดิเว่ยอางบรรยายอย่างยืดยาวถึงปรัชญาของกษัตริย์ในยุคบรรพกาลอย่างพระเจ้าเหยาพระเจ้าซุ่นผู้ปกครองแผ่นดินด้วยคุณธรรมอันบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ใช้กำลังทหารไม่ใช้กฎหมายบังคับแต่ใช้ความเมตตาปกแผ่ไปทั่วล่าเพื่อให้ราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขไปนับพันปีท่านผู้ฟังลองจินตนาการดูสิครับกษัตริย์วัยรุ่นเลือดร้อนที่ประเทศกำลังโดนรังแกโดนยึดดินแดนต้องการวิธีเอาคืนเดี๋ยวนี้แต่ต้องมานั่งฟังปรัชญาโลกสวยเรื่องคุณธรรมความดีงามเมื่อหลายพันปีก่อนฉินเซี่ยวกงฟังไปได้ไม่ถึงครึ่งชั่วยามพระเนตรก็เริ่มปรือพระเศียรผมกขึ้นลงใช่ครับกษัตริย์แห่งรัฐฉินหลับคาท้องพระโรงเมื่อเว่ยอางทูลลากลับฉินเซี่ยวกงก็ส่งกริ้วมากเรียกตัวจิงเจียนมาด่าทออย่างรุนแรงนี่หรือเปล่าที่เจ้าแนะนำมาให้ข้ามันก็แค่พวกหนอนตำราที่พ่นแต่เรื่องเพ้อเจ้อในอดีตการข้าต้องการวิธีสร้างชาติไม่ใช่มาฟังนิทานก่อนนอนเมื่อจิงเจียนไปต่อว่าเว่ยอางบัณฑิตหนุ่มกลับยิ้มอย่างมีเล่ห์ในแล้วกล่าวว่าอ้อข้าเพียงแค่ทดสอบดูว่าองค์เหนือหัวของท่านมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะยิ่งใหญ่ระดับจักรพรรดิบรรพการหรือไม่ดูเหมือนพระองค์จะไม่มีความอดทนพอขอท่านจิงเจียนช่วยจัดการให้ข้าเข้าเฝ้าอีกครั้งเถิดครั้งนี้ข้าจะเปลี่ยนเรื่องคุยการเข้าเฝ้าครั้งที่สองเว่ยอางปรับกลยุทธ์ใหม่คราวนี้เขานำเสนอสิ่งที่เรียกว่าวิถีแห่งราชันเว่ยอางเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์แห่งราชวงศ์ซางและราชวงศ์โจวที่ใช้ความยุติธรรมและจารีตประเพณีในการรวมใจคนการใช้ระบบขุนนางที่ทรงเกียรติเพื่อสร้างความมั่นคงคราวนี้ฉินเซี่ยวกงไม่ได้หลับครับพระองค์ทรงทนฟังจนจบแต่แววตาเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายและหงุดหงิดสิ่งที่เจ้าพูดมามันก็ดีอยู่หรอกฉินเซี่ยวกงตรัสขัดขึ้นด้วยสุรเสียงที่เริ่มหมดความอดทนแต่มันต้องใช้เวลานานนับ10 นับร้อยปีกว่าจะเห็นผลข้าเป็นกษัตริย์ข้าไม่อาจทนนั่งรอให้คุณธรรมค่อยๆซึมซาบลงไปในหัวใจราษฎรได้แคว้นอื่นกำลังจ้องจะกลืนกินเราข้าต้องการผลลัพธ์ข้าต้องการความยิ่งใหญ่ในยุคสมัยของข้าไม่ใช่ในยุคเหลนของข้าการเจรจาครั้งที่สองล้มเหลวอีกครั้งกษัตริย์ฉินแทบจะหมดความเชื่อมั่นในตัวเว่ยอางไปแล้วแต่เว่ยอางกลับหัวเราะร่วนเมื่อกลับมาถึงที่พักเขาตบเข่าฉาดใหญ่และบอกจิงเจียนว่าตอนนี้ข้าเข้าใจก้นบึ้งหัวใจของกษัตริย์รัฐฉินอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้วพระองค์ไม่ได้ต้องการความดีงามไม่ได้ต้องการจารีตประเพณีพระองค์ต้องการอำนาจและการทำลายล้างเพื่อเอาตัวรอดในยุคที่ปลาใหญ่กินปลาเล็กต่างหากขอท่านจัดให้ข้าเข้าเฝ้าเป็นครั้งที่3ครั้งนี้ข้าจะเอาสิ่งที่พระองค์ปรารถนาที่สุดไปวางแทบพระบาทและแล้วการเข้าเฝ้าครั้งที่3ที่ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ก็มาถึงบรรยากาศในท้องพระโรงครั้งนี้แตกต่างออกไปเว่ยอางไม่ได้ก้มหน้าสวดปรัชญาโบราณอีกต่อไปเขายืนหลังตรงสบพระเนตรกับฉินเซี่ยวกงอย่างไม่ลดละน้ำเสียงของเขาดุดันทรงพลังและเฉียบขาดราวกับคมดาบที่ฟันฉับลงบนโต๊ะในยุคสมัยที่แผ่นดินลุกเป็นไฟด้วยสงครามแว่นแคว้นต่างๆห้ำหั่นกันด้วยกำลังทหารผู้ที่มัวแต่นั่งสวดมนต์ท่องตำราคุณธรรมย่อมกลายเป็นเพียงเหยื่อให้ผู้อื่นเหยียบย่ำเว่ยอางกราบทูลเสียงกังวานหากองค์เหนือหัวต้องการให้รัฐฉินผงาดขึ้นเป็นใหญ่พระองค์ต้องโยนวิถีแห่งจักรพรรดิและวิถีแห่งราชันทิ้งไปเสียสิ่งเดียวที่จะรอดพ้นวิกฤตนี้ได้คือวิถีแห่งอธิราชฉินเซี่ยวกงที่เคยนั่งพิงพนักบัลลังก์อย่างเบื่อหน่ายค่อยๆขยับพระวรกายตั้งตรงพระเนตรเบิกกว้างขึ้นวิถีแห่งอธิราชคือสิ่งใดกษัตริย์หนุ่มตรัสถามด้วยน้ำเสียงที่เริ่มมีความตื่นเต้นมันคือการใช้กฎหมายเหล็กปกครองแผ่นดินพะยะค่ะเว่ยอางเดินหมากรุกฆ่าทันทีต้องทำลายระบบขุนนางสืบตระกูลที่ไร้ความสามารถให้หมดสิ้นใครทำผลงานในสนามรบได้ต้องได้รับรางวัลอย่างงามใครขี้ขลาดหรือทำผิดกฎหมายต้องถูกลงโทษอย่างเหี้ยมโหดที่สุด
ไม่เว้นแม้แต่เชื้อพระวงศ์เราจะเปลี่ยนชาวนาทุกคนให้เป็นเครื่องจักรผลิตเสบียงและเปลี่ยนผู้ชายทุกคนให้เป็นเครื่องจักรสังหารในสนามรบเราจะทำให้ราษฎรหวาดกลัวกฎหมายของแผ่นดินยิ่งกว่าหวาดกลัวคมดาบของศัตรูท่านผู้ฟังครับทุกถ้อยคำของเว่ยอางแทงทะลุเข้าไปในหัวใจที่กำลังกระหายอำนาจของฉินเซี่ยวกงอย่างจังมันคือสิ่งที่พระองค์ค้นหามาตลอดชีวิตมันคือยาแรงที่จะมารักษาโรคร้ายของรัฐฉินมีบันทึกในพงศาวดารบรรยายอากัปกิริยาของฉินเซี่ยวกงในวินาทีนั้นไว้อย่างชัดเจนและคลาสสิกมากครับในขณะที่เว่ยอางกำลังอธิบายถึงแผนการปฏิรูปประเทศด้วยความดุเดือดฉินเซี่ยวกงที่ประทับอยู่บนเสื่อในยุคนั้นยังไม่มีเก้าอี้ทรงลืมตัวพระองค์ค่อยๆขยับเสื่อเลื่อนเข้าไปใกล้ๆเว่ยอางทีละนิดทีละนิดด้วยความลุ่มหลงในสติปัญญาและแผนการอันเหี้ยมเกรียมนั้นจนกระทั่งพระชานุหัวเข่าของกษัตริย์แทบจะชนกับเข่าของบัณฑิตตกอับผู้นี้การเจรจาในวันนั้นไม่ได้จบลงใน1 หรือ 2 ชั่วยามครับแต่ทั้งสองบุรุษนั่งสนทนากันวางแผนปฏิรูปประเทศกันอย่างเมามันต่อเนื่องกันถึง3 วัน 3 คืนโดยไม่ได้พักผ่อนชินเซี่ยวกงไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยแม้แต่น้อยพระองค์ทรงตระหนักแล้วว่าบุรุษผู้ยืนอยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่หนอนตำราแต่มันคือมังกรดำที่พระองค์อัญเชิญมาเพื่อกลืนกินแผ่นดินจงหยวนโดยแท้เว่ยอางชินเซี่ยวกงตรัสด้วยสุรเสียงที่หนักแน่นและเปี่ยมไปด้วยประกายไฟแห่งความหวังข้าจะมอบอำนาจอายสิทธิ์ทั้งหมดในการบริหารบ้านเมืองให้แก่เจ้ากฎหมายที่เจ้าเขียนขึ้นมาจะถือเป็นตัวแทนคำสั่งของข้าจงนำมันไปพลิกแผ่นดินฉินเสียเถิดเว่ยอางคุกเข่าลงรับพระราชองค์การแต่งตั้งรอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏขึ้นบนใบหน้าบัดนี้เข็มทิศแห่งประวัติศาสตร์จีนได้ถูกเปลี่ยนทิศทางแล้วรัฐฉินที่เคยเป็นเพียงพยัคฆ์ลำบากกำลังจะได้รับการสวมเกราะเหล็กและติดเขี้ยวเล็บที่อาบไปด้วยพิษร้ายแรงที่สุดซึ่งก็คือกฎหมายที่ไม่มีความปราณีแต่ท่านผู้ฟังครับการที่กษัตริย์มอบอำนาจให้ไม่ได้หมายความว่าราษฎรนับแสนนับล้านจะยอมรับและเชื่อฟังโดยเฉพาะชาวรัฐฉินที่คุ้นชินกับการปกครองแบบหลวมๆป่าเถื่อนและไม่เคยเชื่อถือคำพูดของรัฐบาลเลยแม้แต่น้อยเว่ยอางหรือซางยางทราบดีว่าก่อนที่เขาจะบังคับใช้กฎหมายเหล็กที่โหดร้ายเขาต้องทำสิ่งหนึ่งให้สำเร็จเสียก่อนสิ่งนั้นคือการล้างสมองให้ประชาชนเชื่อว่ารัฐบาลพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่เว่ยอางหรือที่เราจะเรียกขานเขานับจากนี้ด้วยชื่อที่โลกต้องจดจำว่าซางยางได้รับมอบอำนาจอายสิทธิ์และดาบอายสิทธิ์จากกษัตริย์ฉินเซี่ยวกงเขาก็หมกตัวอยู่ในจวนที่พักปิดประตูหน้าต่างมิดชิดขีดเขียนร่างกฎหมายฉบับใหม่แบบหามรุ่งหามค่ำแสงเทียนในห้องทำงานของซางยางสว่างไสวตลอดคืนไม่เคยดับมอดประดุจดั่งดวงตาของพญามัจจุราชที่กำลังจ้องมองแผ่นดินรัฐฉินกฎหมายที่ซางยางกำลังร่างขึ้นนี้ไม่ใช่กฎหมายเพื่อส่งเสริมศีลธรรมจรรยาไม่ใช่กฎหมายเพื่อความผาสุกแบบโลกสวยแต่มันคือพิมพ์เขียวของเครื่องจักรสงครามที่จะเปลี่ยนชาวนาให้กลายเป็นนักฆ่าและเปลี่ยนประเทศที่อ่อนแอให้กลายเป็นค่ายทหารที่ไร้ความปราณีแต่ในฐานะสุดยอดนักบริหารซางยางตระหนักถึงสัจธรรมข้อหนึ่งที่ลึกซึ้งยิ่งนักต่อให้กฎหมายที่เขียนอยู่บนม้วนไม้ไผ่จะสมบูรณ์แบบและศักดิ์สิทธิ์เพียงใดแต่มันก็จะเป็นเพียงแค่เศษไม้เปื้อนหมึกเท่านั้นหากปราศจากสิ่งเดียวที่จะทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้สิ่งนั้นคือความเชื่อมั่นของประชาชนท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับรัฐฉินในยุคก่อนหน้านี้มีการปกครองที่หละหลวมและช่อฉนขุนนางระดับสูงมักจะออกนโยบายแบบเช้าสั่งเย็นยกเลิกสัญญาว่าจะให้รางวัลก็ไม่เคยให้ตามที่พูดรัฐบาลในสายตาของชาวฉินเวลานั้นก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กเลี้ยงแกะที่ไร้ซึ่งสัจจะและความน่าเชื่อถือ
ซางยางรู้ดีว่า หากเขานำกฎหมายที่เหี้ยมโหดและพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินขนาดนี้ไปประกาศใช้ดื้อๆประชาชนย่อมไม่มีทางปฏิบัติตาม พวกเขาอาจจะเพิกเฉย นินทาว่าร้าย หรือเลวร้ายที่สุดคือลุกฮือขึ้นก่อกบฏ ดังนั้นก่อนที่จะประกาศใช้ดาบอายสิทธิ์ซางยางต้องกระเทาะกำแพงแห่งความหวาดระแวง และล้างสมองประชาชนทั้งแคว้นให้เชื่ออย่างฝังรากลึกเสียก่อนว่า รัฐบาลยุคใหม่นี้ พูดคำไหน ย่อมเป็นคำนั้น เช้าตรู่วันหนึ่ง ณ ลานกว้างหน้าประตูเมืองทิศใต้ของนครหลวงเยแว่หยาง หมอกยามเช้ายังไม่ทันจางหาย ทหารองครักษ์ชุดเกราะเต็มยศกลุ่มหนึ่ง ได้แบกท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาปักลงตรงกลางลานกว้าง ท่อนไม้นี้ไม่ใช่ไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรพิสดารอันใดเลยครับ มันก็แค่ท่อนไม้สนธรรมดา ความยาวประมาณ3 จ้าง ราวๆ9 เมตร ที่เห็นได้ทั่วไปตามป่าเขา ทหารขุดหลุมและฝังโคนไม้ลงไปอย่างแน่นหนา จากนั้นเจ้าหน้าที่ของทางการก็นำประกาศแผ่นใหญ่มาติดไว้ที่โคนท่อนไม้ พร้อมกับยืนตีค้องเสียงดังกังวานเพื่อเรียกให้ชาวเมืองมารวมตัวกัน ชาวเมืองเยแว่หยางที่กำลังจะออกไปทำไร่ไถนาหรือเปิดร้านรวงขายของ ต่างพากันละทิ้งงานชั่วคราวและเดินมามุงดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฝูงชนเบียดเสียดกันหนาแน่น เสียงซุบซิบนินทาดังเส่งแซ่เมื่อเจ้าหน้าที่ของทางการกระหม่อมไอเพื่อเรียกความสนใจ ก่อนจะอ่านประกาศด้วยเสียงอันดังว่า นี่คือประกาศจากท่านอัครมหาเสนาบดีซางยาง ผู้ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เด็กหรือคนชรา หากสามารถแบกท่อนไม้ท่อนนี้ เดินจากประตูเมืองทิศใต้ไปตั้งไว้ที่ประตูเมืองทิศเหนือได้สำเร็จ ทางการจะตบรางวัลให้ผู้นั้นทันที เป็นจำนวน10 ตำริงทอง สิ้นเสียงประกาศ ความเงียบงันก็เข้าปกคลุมลานกว้างไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียงอุทานจะระเบิดขึ้นพร้อมกันดังรังผึ้งแตก10 ตำลึงทองเหรอเพียงแค่แบกท่อนไม้โง่ๆนี่เดินข้ามเมืองเนี่ยนะ นี่ทางการเห็นพวกเราเป็นเด็กอมมือหรืออย่างไร ทองคำตั้ง10 ตำลึงสามารถซื้อข้าวสารกินได้ทั้งครอบครัวเป็น10 ปี ใครมันจะบ้าเอามาแจกฟรีๆแบบนี้ อย่าไปหลงเชื่อเชียวนะพวกเรา มันต้องเป็นกลลวงแน่ๆขืนใครโผล่หัวออกไปแบก อาจจะถูกจับไปเป็นทหารเกณฑ์ส่งไปตายที่ชายแดน หรือไม่ก็โดนยัดข้อหาอะไรสักอย่างแน่ๆความหวาดระแวงของฝูงชน คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของความล้มเหลวในการปกครองที่ผ่านมาครับท่านผู้ฟัง ไม่มีใครหน้าไหนกล้าก้าวเท้าออกมาเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนต่างยืนกอดอกมองท่อนไม้และมองหน้ากันไปมา พระอาทิตย์ค่อยๆเคลื่อนคล้อยสูงขึ้นจนถึงกลางหัวล่วงเลยไปจนถึงยามบ่าย ท่อนไม้ท่อนนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิมอย่างไร้ค่า ข่าวการนิ่งเฉยของประชาชนถูกรายงานกลับไปถึงจวนของสร้างยาง บัณฑิตหนุ่มผู้กุมชะตาประเทศกำลังนั่งจิบชาอย่างใจเย็น รอยยิ้มลึกลับปรากฏขึ้นบนมุมปาก เขาวางถ้วยชาลงและลุกขึ้นยืนสร้างยางไม่ได้โกรธเคืองที่ราษฎรไม่เชื่อฟัง แต่เขากลับมองทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของมนุษย์ เขาตระหนักว่าหากรางวัล10 ตำลึงทองยังทำให้คนคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น เช่นนั้น เขาก็จะทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่บ้าคลั่งจนกิเลสในใจคนต้องระเบิดออกมาซางยางเดินนำขบวนทหารองครักษ์มาที่ประตูเมืองทิศใต้ด้วยตนเอง ทันทีที่ขุนนางผู้ทรงอำนาจปรากฏตัวฝูงชนก็รีบแหวกทางให้ด้วยความหวาดหวั่นซางยางเดินเข้าไปหยุดยืนอยู่หน้าท่อนไม้กวาดสายตาอันคมกริบมองดูชาวเมืองที่ยืนตัวสั่นอยู่รอบๆเขาพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ทำการแก้ประกาศบนกระดานเสียใหม่เจ้าหน้าที่หยิบผู้กันจุ่มหมึกขีดค่าคำว่า10 ตำลึงทองออกแล้วเขียนตัวอักษรขนาดใหญ่ทับลงไปว่า50 ตำลึงทองเสียงฮือฮาดังกระหึ่มขึ้นยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว50 ตำลึงทองนี่มันไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งธรรมดาแล้วครับท่านผู้ฟังแต่มันคือเงินจำนวนมหาศาลที่สามารถพลิกชีวิตยาจกให้กลายเป็นเศรษฐีซื้อคฤหาสน์ซื้อที่ดินซื้อข้าทาสบริวารได้ในพริบตาเดียว
บรรยากาศรอบท่อนไม้ตึงเครียดจนแทบจะจับต้องได้ดวงตาของชาวเมืองหลายคนเริ่มแดงก่ำด้วยความโลภกิเลสและความอยากรู้อยากเห็นเริ่มต่อสู้กับความหวาดระแวงในจิตใจอย่างดุเดือดและในที่สุดท่ามกลางความเงียบที่น่าอึดอัดชายชะกันรูปร่างกำยำคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าเก่าซอมซ่อก็ตัดสินใจก้าวเท้าเดินออกมาจากฝูงชนเขากัดฟันกรอดเดินตรงไปที่ท่อนไม้ในเมื่อทางการกล้าประกาศข้าก็จะกล้าลองดูหากข้าถูกหลอกอย่างมากก็แค่เสียเหงื่อแต่ถ้าข้าได้ทองครอบครัวของข้าจะสุขสบายไปทั้งชาติชายชะกันตะโกนก้องเพื่อเรียกขวัญกำลังใจให้ตนเองเขาย่อเข่าลงสอดท่อนแขนอันเต็มไปด้วยมัดกล้ามเข้าไปใต้ท่อนไม้สนออกแรงฮึดสู้จนเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนท่อนไม้ขนาดใหญ่ถูกยกขึ้นพาดบ่าอย่างช้าๆชายผู้นั้นสูดลมหายใจลึกแล้วก้าวเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของเมืองทันทีฝูงชนนับหมื่นคนแห่เดินตามชายชะกันผู้นี้ไปราวกับขบวนแห่ทุกสายตาจับจ้องไปที่แผ่นหลังที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อของเขาพวกเขาอยากรู้ใจแทบขาดว่าบทสรุปของละครฉากนี้จะจบลงเช่นไรรัฐบาลจะเบี้ยวเงินหรือจะจับชายคนนี้ไปตัดหัวข้อหาลบหลู่เบื้องสูงระยะทางจากทิศใต้สู่ทิศเหนือของเมืองไม่ได้ไกลมากนักแต่สำหรับชายที่แบกท่อนไม้มันช่างยาวนานราวกับชั่วกับชั่วกันในที่สุดเขาก็เดินมาถึงหน้าประตูเมืองทิศเหนือเขาทิ้งท่อนไม้ลงกับพื้นเสียงดังตึงหอบหายใจรวยรินร่างกายสั่นสะท้านไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหวาดกลัวซางยางและขบวนองครักษ์ขี่ม้าตามมาถึงพอดีอัครมหาเสนาบดีลงจากหลังม้าเดินตรงเข้าไปหาชายชะกันที่กำลังคุกเข่าอยู่กับพื้นซางยางไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียวเขาเพียงแค่โบกมือเบาๆทหารองครักษ์2 คนแบกหีบไม้ที่หนักอึ้งเดินก้าวออกมาเบื้องหน้าชายผู้นั้นเมื่อเปิดฝาหีบออกแสงตะวันก็สาดกระทบแท่งทองคำที่เรียงรายอยู่ภายในส่องประกายสีเหลืองอร่ามจนบาดตาผู้คนนับหมื่นที่มุงดูอยู่เจ้าเป็นคนรักษาสัจจะกล้าทำตามที่ป้ายประกาศเขียนไว้ซางยางกล่าวด้วยน้ำเสียงดังกังวานก้องไปทั่วบริเวณรัฐฉินของเราก็เป็นรัฐที่รักษาสัจจะเช่นเดียวกันทองคำ50 ตำลึงนี้เป็นของเจ้าฝูงชนเงียบกริบราวกับถูกมนต์สะกดชายชะกันเจ้าของผลงานเบิกตากว้างจนแทบถลนน้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้มเขารีบโขกศีรษะลงกับพื้นดินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อขอบคุณก่อนจะรับหีบทองคำนั้นไปกอดไว้แน่นและในวินาทีนั้นเองครับท่านผู้ฟังเสียงชโยโห่ร้องก็ระเบิดดังกึกก้องกำปนาตไปทั่วทั้งเมืองแว่หยางประชาชนต่างกระโดดโลดเต้นเล่าลือกันปากต่อปากราวกับไฟลามทุ่งรัฐบาลพูดจริงทำจริงอัครมหาเสนาบดีซางยางมีสัจจะดังทองคำข่าวเรื่องย้ายไม้ตั้งสัจจะแพร่กระจายไปทั่วทุกหัวระแหงของรัฐฉินภายในเวลาเพียงไม่กี่วันกำแพงแห่งความหวาดระแวงที่สะสมมานับศตวรรษถูกทลายลงจนราบคาบด้วยทองคำเพียง50 ตำลึงซางยางสามารถซื้อความเชื่อใจและความศักดิ์สิทธิ์ของคำสั่งรัฐมาครองได้สำเร็จอย่างงดงามที่สุดแต่อนิจจาครับท่านผู้ฟังชาวรัฐฉินที่กำลังเฉลิมฉลองหารู้ไม่ว่าทองคำ50 ตำลึงนั้นเป็นเพียงเหยื่อล่อชิ้นโตที่เคลือบน้ำตาลเอาไว้เท่านั้นเพราะทันทีที่ประชาชนเชื่อมั่นว่าทางการพูดคำไหนเป็นคำนั้นซางยางก็ไม่รอช้าเขาได้ดึงดาบอาญาสิทธิ์ออกมาจากฝักทันทีเพียงไม่กี่วันต่อมาประกาศฉบับใหม่ที่เขียนด้วยหมึกสีเลือดก็ถูกนำไปติดทั่วทุกหัวเมืองคราวนี้มันไม่ใช่ประกาศแจกทองคำแต่มันคือกฎหมายการปกครองฉบับใหม่ที่เหี้ยมโหดเด็ดขาดและละเมิดสิทธิความเป็นมนุษย์ที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์เคยมีมาซางยางประกาศใช้ระบบที่เรียกว่าซืออู่หรือการจัดระเบียบครอบครัวแบบพันธนาการร่วมกันกฎหมายนี้บังคับให้ราษฎรทุกครัวเรือนต้องถูกจับกลุ่มเข้าด้วยกันกลุ่มละ5 ครอบครัวเรียกว่าอู่และกลุ่มละ10 ครอบครัวเรียกว่าสือความน่ากลัวของระบบนี้คืออะไรทราบไหมครับมันคือระบบรับผิดชอบร่วมกันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหากมีบ้านใดบ้านหนึ่งในกลุ่มกระทำความผิดกฎหมายซ่อนเร้นโจรผู้ร้ายหรือหนีทัพ
ครอบครัวที่เหลืออีก9 บ้านในกลุ่มนั้นจะต้องรับโทษประหารชีวิตหรือถูกจับไปเป็นทาสหลวงทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้นเสียแต่ว่าคนในกลุ่มนั้นจะชิงแจ้งเบาะแสแก่ทางการก่อนหากใครกล้าแจ้งเบาะแสจับกุมเพื่อนบ้านของตนเองกฎหมายระบุไว้ชัดเจนว่าจะได้รับรางวัลความดีความชอบเทียบเท่ากับการตัดหัวศัตรูในสนามรบท่านผู้ฟังครับกฎหมายข้อนี้ข้อเดียวได้เปลี่ยนรัฐฉินทั้งประเทศให้กลายเป็นคุกเปิดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกประชาชนไม่กล้าไว้วางใจใครอีกต่อไปเพื่อนบ้านที่เคยกินข้าวหม้อเดียวกันบัดนี้กลายเป็นสายลับที่คอยจ้องจับผิดกันเองพ่อแม่ระแวงลูกลูกระแวงพ่อแม่ทุกคนกลัวว่าความผิดของคนอื่นจะนำความตายมาสู่ตัวเองอาชญากรรมในรัฐฉินลดลงหวบหาบจนแทบจะเป็นศูนย์ไม่ใช่เพราะผู้คนมีศีลธรรมหรอกนะครับแต่เพราะพวกเขากลัวจนตัวสั่นต่างหากนอกจากนี้ซางยางยังออกกฎหมายล้มล้างระบบอภิสิทธิชนอย่างสิ้นเชิงชนชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองหากไม่มีความดีความชอบในสนามรบจะถูกปลดจากฐานันดรศักดิ์และกลายเป็นเพียงสามัญชนคนธรรมดาในทางกลับกันไพร่ฟ้าหน้าใสหรือทาสชั้นต่ำหากสามารถตัดหัวศัตรูในสนามรบได้เพียง1 หัวจะได้รับการเลื่อนยศได้ที่ดินและได้ค่าทาสบริวารเป็นรางวัลทันทีกฎหมายนี้จุดไฟแห่งความกระหายเลือดให้ลุกโชนขึ้นในใจของชายชะกันชาวฉินทุกคนสนามรบไม่ได้เป็นเพียงสถานที่แห่งความตายอีกต่อไปแต่มันคือบันไดทองคำสู่ความมั่งคั่งและเกียรติยศทหารฉินกระหายสงครามราวกับฝูงปีศาจร้ายที่รอวันหลุดจากกรงทว่าการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงดั่งพายุทอร์นาโดนี้ย่อมไปเหยียบย่ำผลประโยชน์และสั่นคลอนอำนาจของบรรดาขุนนางเก่าขุนศึกและเชื้อพระวงศ์ที่เสวยสุขมานานกำแพงแห่งการต่อต้านเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบในเงามืดของราชสำนักและบุคคลที่จะเป็นผู้นำในการลุกขึ้นมาท้าทายกฎหมายเหล็กของซางยางก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นถึงผู้สืบสายเลือดแห่งราชบัลลังก์องค์รัชทายาทแห่งรัฐฉินนั่นเองท่านผู้ฟังครับสายลมที่พัดผ่านแผ่นดินกวนจงในเวลานี้ไม่ใช่สายลมแห่งความหวาดระแวงอีกต่อไปแต่มันคือสายลมแห่งความหวาดกลัวที่เย็นเยือกไปถึงขั้วกระดูกกฎหมายสื่ออู่และการล้มล้างระบบสืบทอดบรรดาศักดิ์ของซางยางได้เปลี่ยนโฉมหน้ารัฐฉินไปอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินสำหรับราษฎรตาดำๆหรือทาสชั้นต่ำกฎหมายนี้คือบันไดทองคำที่เปิดโอกาสให้พวกเขาพลิกชีวิตด้วยการเอาชีวิตไปแลกกับหัวของศัตรูในสนามรบแต่สำหรับบรรดาขุนนางเก่าเชื้อพระวงศ์และอภิสิทธิชนที่เสวยสุขบนกองเงินกองทองมาหลายชั่วอายุคนกฎหมายของซางยางคือนรกบนดินอย่างแท้จริงท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงความคับแค้นใจของกลุ่มอิทธิพลเก่าดูสิครับพวกเขาเคยมีอำนาจล้นฟ้าเพียงแค่เกิดมาในตระกูลขุนนางก็มีสิทธิ์ครอบครองที่ดินนับหมื่นไร่มีข้าทาสบริวารคอยรับใช้โดยไม่ต้องออกแรงแต่บัดนี้กฎหมายใหม่ระบุชัดเจนว่าหากไม่มีความดีความชอบจากการทำศึกแม้แต่ลูกหลานของเชื้อพระวงศ์ก็จะต้องถูกริบที่ดินและปลดลงมาเป็นเพียงสามัญชนเดินดินทรัพย์สินที่เคยเป็นของพวกเขาถูกทางการยึดไปแจกจ่ายให้กับทหารเลวที่ตัดหัวศัตรูได้ความเกลียดชังที่มีต่อซางยางก่อตัวขึ้นในราชสำนักฉินราวกับภูเขาไฟที่รอวันปะทุขุนนางเก่าจับกลุ่มร่วมหัวกันในเงามืดพวกเขาสะบดสาบานว่าจะต้องสับร่างของบัณฑิตจากต่างแดนผู้นี้ให้กลายเป็นหมื่นชิ้นให้จงได้แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าตราบใดที่กษัตริย์ฉินเซี่ยวกงยังคงกางปีกปกป้องและมอบอำนาจอายสิทธิ์ให้กับซางยางการจะลอบสังหารหรือตั้งข้อหาโจมตีซางยางตรงๆย่อมไม่มีทางสำเร็จเมื่อทำร้ายกิ่งก้านไม่ได้พวกเขาจึงเล็งไปที่การตัดรากฐานของกฎหมายเสียเลยและหมากรุกตัวสำคัญที่กลุ่มขุนนางเก่านำมาใช้เพื่อท้าทายอำนาจของซางยางก็คือบุคคลที่แตะต้องไม่ได้ที่สุดในแผ่นดินอิงซื่อองค์รัชทายาทแห่งรัฐฉิน
อิงซื่อในเวลานั้นยังเป็นเพียงชายหนุ่มเลือดร้อนที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งเขาได้รับการเสี้ยมสอนและยุยงจากพระอาจารย์ประจำตัว2 คนนามว่ากงจื่อเฉียนซึ่งมีศักดิ์เป็นถึงท่านอาของกษัตริย์และกงซุนเจียขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลล้นฟ้าพระอาจารย์ทั้งสองกรอกหูรัชทายาททุกวันว่าซางยางกำลังจะล้มล้างราชวงศ์กำลังเหยียบย่ำเกียรติยศของสายเลือดกษัตริย์หากปล่อยไว้กษัตริย์องค์ต่อไปจะไม่มีแผ่นดินให้ปกครองด้วยความคึกขนองและต้องการแสดงอำนาจท้าทายกฎหมายอิงซื่อจึงจงใจกระทำความผิดอย่างโจ่งแจ้งรัชทายาทหนุ่มสั่งให้คนขับรถม้าควบรถม้าศึกเทียมม้า6 ตัวทะยานไปตามท้องถนนในเมืองหลวงละเมิดกฎข้อห้ามเรื่องการจำกัดความเร็วและเขตห่วงห้ามชนเข้าของราษฎรเสียหายซ้ำร้ายยังชักดาบออกมากวัดแกว่งทำร้ายเจ้าหน้าที่ของทางการที่พยายามจะเข้ามาห้ามปรามจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วทั้งเมืองหลวงครับท่านผู้ฟังราษฎรนับหมื่นต่างจับจ้องมองไปที่จวนของอัครมหาเสนาบดีซางยางด้วยใจที่เต้นระทึกนี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกฎหมายเหล็กหากซางยางเลือกที่จะทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่หรือละเว้นโทษให้กับองค์รัชทายาทกฎหมายที่เขาสร้างขึ้นก็จะกลายเป็นเพียงเศษขยะทันทีประชาชนจะหมดความเชื่อถือและการปฏิรูปประเทศจะล่มสลายลงอย่างไม่มีชิ้นดีแต่ในทางกลับกันหากซางยางตัดสินใจใช้กฎหมายลงทันรัชทายาทนั่นหมายความว่าเขากำลังสร้างศัตรูที่น่ากลัวที่สุดศัตรูที่ในอนาคตอันใกล้จะก้าวขึ้นมาเป็นกษัตริย์และมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายในชีวิตของเขาทุกประการเช้าวันรุ่งขึ้นณท้องพระโรงอันโอ้อาบรรยากาศตึงเครียดและหนักอึ้งราวกับมีภูเขาไถ่ซานกดทับชินเซี่ยวกงประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยพระพักตร์ที่เคร่งเครียดจนเส้นเลือดที่ขมับปูดโปนพระองค์ทรงทราบดีถึงความผิดของพระโอรสและทรงทราบดีว่าเหล่าขุนนางเก่ากำลังยืนส่งรอยยิ้มเยาะเย้ยอยู่ที่มุมห้องพวกเขากำลังรอคอยดูความพินาศของซางยางอิงซื่อองค์รัชทายาทยืนเชิดหน้าอยู่กลางท้องพระโรงท่าทีของเขาเต็มไปด้วยความท้าทายและพยองในสายเลือดขติยะขนาบข้างด้วยกงจื่อเฉียนและกงซุนเจียที่ทำทีเป็นก้มหน้าแต่ซ่อนรอยยิ้มแห่งชัยชนะไว้ในใจและแล้วซางยางในชุดขุนนางสีดำสนิทก็ก้าวเดินอาดเข้ามาในท้องพระโรงทุกย่างก้าวของเขามั่นคงและเยือกเย็นราวกับพญามัจจุราชที่กำลังเดินเข้าสู่ลานประหารซางยางประสานมือค้อมศีรษะถวายบังคมกษัตริย์ก่อนจะหันกลับมาเผชิญหน้ากับองค์รัชทายาทและเหล่าขุนนางขอเดชะองค์เหนือหัวเสียงของซางยางดังก้องกังวานและเฉียบขาดทำลายความเงียบงันในท้องพระโรงกฎหมายของแผ่นดินฉินไม่อาจดำเนินไปได้อย่างศักดิ์สิทธิ์และเด็ดขาดก็เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ในราชสำนักเป็นผู้ลงมือฝ่าฝืนมันเสียเองถ้อยคำนั้นราวกับอสนีบาทฟาดลงกลางท้องพระโรงคุณนางทุกคนสะดุ้งสุดตัวซางยางกวาดสายตาอันคมกริบมองไปยังกงจื่อเฉียนและกงซุนเจียก่อนจะกล่าวประโยคที่ทำให้เลือดในกายของทุกคนจับตัวเป็นน้ำแข็งองค์รัชทายาททรงกระทำความผิดละเมิดกฎหมายของแผ่นดินอย่างโจ่งแจ้งทว่ารัชทายาทคือผู้สืบทอดราชบัลลังก์ร่างกายของพระองค์สูงส่งและศักดิ์สิทธิ์ไม่อาจนำมาลงทันทรมานเฉกเช่นสามัญชนได้เมื่อเหล่าขุนนางได้ยินประโยคนี้พวกเขาก็แทบจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกนึกว่าสุดท้ายซางยางก็ต้องยอมก้มหัวให้กับอำนาจของสายเลือดกษัตริย์รัชทายาทอิงซื่อเองก็ลอบยิ้มที่มุมปากแต่พวกเขาประเมินความเหี้ยมเกรียมของบุรุษผู้นี้ต่ำเกินไปครับท่านผู้ฟังทว่าการกระทำความผิดของรัชทายาทล้วนเกิดจากการที่พระอาจารย์ทั้งสองละเลยต่อหน้าที่ไม่สั่งสอนอบรมให้พระองค์เคารพต่อกฎหมายแผ่นดินซางยางตวาดลั่นชี้พัดขนนกตรงไปที่หน้าของกงจื่อเฉียนและกงซุนเจียในเมื่อผู้เป็นศิษย์ทำผิดผู้เป็นอาจารย์ย่อมต้องรับผลกรรมข้าในฐานะผู้รักษากฎหมายขอพิพากษาให้ลงทันพระอาจารย์ทั้งสองสถานหนัก
ชินเซี่ยวกงที่ประทับอยู่บนบัลลังก์ถึงกับหลับพระเนตรลง พระองค์ทรงเจ็บปวดที่ต้องเห็นญาติผู้ใหญ่และขุนนางคนสนิทถูกลงโทษ แต่พระองค์ทรงเลือกแล้ว ทรงเลือกรัชฉินมากกว่าสายสัมพันธ์ส่วนพระองค์ กษัตริย์ฉินทรงสะบัดพระหัตถ์เป็นเชิงอนุญาตให้สั่งอย่างดำเนินการตามกฎหมายได้ทันที วินาทีนั้นความโกลาหลก็ระเบิดขึ้นในราชสำนัก ทหารองครักษ์ร่างกำยำนับ10เข้ามาจับตัวกงจือเฉียนและกงซุนเจียกดลงกับพื้นศิลาอันเย็นเฉียบ พระอาจารย์ทั้งสองดิ้นรนสุดชีวิตกรีดร้องโวยวายด้วยความหวาดผวา รัชทายาทอิงซื่อเบิกตากว้างพยายามจะวิ่งเข้าไปขวางแต่ก็ถูกทหารองครักษ์ขวางตัวเอาไว้ซางยางยืนกอดอกมองดูภาพตรงหน้าด้วยดวงตาที่ไร้ซึ่งความเมตตาใดๆกงจือเฉียนในฐานะพระปิตุลาและอาจารย์เอกมีความผิดฐานปล่อยปละละเลยให้ลงทันด้วยการปัดจมูกชั่วเสียงมีดสั้นตวัดตัดผ่านเนื้อและกระดูกอ่อนดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบนันเลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดสาดกระเซ็นย้อมพื้นท้องพระโรงกงจือเฉียนร้องโหยหวนดังสัตว์ป่าที่ถูกเชือดเขาดิ้นทุรนทุรายเอามือกุมใบหน้าที่บัดนี้กลวงโบและอาบไปด้วยเลือดคุณนางหลายคนในท้องพระโรงถึงกับหน้ามืดล้มพับลงไปกับพื้นบางคนตัวสั่นเทาราวกับลูกนกตกน้ำส่วนกงซุนเจียในฐานะอาจารย์รองมีความผิดฐานยุยงส่งเสริมให้ลงทันด้วยการสักหน้าประจานทหารองครักษ์นำเข็มแหลมคมจุ่มลงในหมึกสีดำสนิทแล้วกดฝังลงบนใบหน้าของกงซุนเจียที่ถูกกดแนบกับพื้นเสียงร้องครวญครางดังระงมไปทั่วรอยสักอัปยศนี้จะติดตัวขุนนางผู้สูงส่งผู้นี้ไปจนวันตายเขาจะไม่มีวันลบมันออกได้และจะไม่มีวันกล้าเงยหน้ามองผู้คนได้อีกตลอดชีวิตท่านผู้ฟังครับกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในท้องพระโรงในวันนั้นได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของรัชฉินไปตลอดกาลภาพการลงทันพระอาจารย์ของรัชทายาทอย่างโหดเหี้ยมไร้ปราณีถูกเล่าขานกระจายออกไปทั่วทุกตรอกซอกซอยของเมืองหลวงและลุกลามไปทั่วแผ่นดินรัชฉินดังไฟป่ามันเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูที่ทรงพลังที่สุดทรงอานุภาพที่สุดเท่าที่โลกเคยจารึกไว้ราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินต่างตระหนักแจ้งแก่ใจขนาดท่านอักษัตริย์พระอาจารย์ของรัชทายาทยังถูกจับปัดจมูกและสักหน้าอย่างไม่แยแสแล้วนับประสาอะไรกับประชาชนตาดำๆอย่างพวกเขาเล่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายสร้างยางก็พุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างไม่อาจมีสิ่งใดมาสั่นคลอนได้อีกไม่มีใครกล้าแม้แต่จะทิ้งขยะลงบนท้องถนนไม่มีใครกล้ามีเรื่องชกต่อยวิวาทกันตามโรงเตี๋ยมหากมีผู้ใดลืมของมีค่าทิ้งไว้ข้างทางก็จะไม่มีใครกล้าหยิบฉวยเอาไปเป็นของตนเองรัชฉินกลายเป็นดินแดนที่สงบเรียบร้อยอย่างเหลือเชื่อภายใต้เงื้อมเงาของความหวาดกลัวที่เย็นเยือกความก้าวร้าวความโกรธแค้นและพลังงานอันล้นเหลือของชายชะกันชาวรัชฉินที่ถูกกฎหมายบีบอัดจนไม่สามารถระบายออกในบ้านเกิดได้พวกเขาจึงหันเป้าหมายไปยังทิศทางเดียวที่กฎหมายอนุญาตและแถมยังให้รางวัลอย่างงามเสียด้วยนั่นคือสมรภูมิรบชาวรัชฉินเปลี่ยนความกลัวเป็นความบ้าคลั่งพวกเขาเดินเข้าสู่กองทัพด้วยดวงตาที่กระหายเลือดหอกดาบถูกขัดเงาจนคมกริบกองทัพฉินที่เคยอ่อนแอและถูกรังแกบัดนี้ได้ถูกหล่อหลอมในเตาเผาแห่งกฎหมายสีเลือดจนกลายสภาพเป็นกองทัพปีศาจที่แสนยานุภาพน่าสะพรึงกลัวที่สุดในแดนจงหยวนทหารฉินในการรบไม่ยอมสวมเกราะหนักให้เกะกะพวกเขาเปลือยอกถือดาบวิ่งเข้าหาศัตรูราวกับคนบ้าเพราะในสายตาของพวกเขาศัตรูไม่ใช่คนแต่ศัตรูคือที่ดินและยศถาบรรดาศักดิ์ที่รอให้พวกเขาไปตัดคอมาแลกเปลี่ยนเครื่องจักรสงครามแห่งรัชฉินถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับท่านผู้ฟังและเป้าหมายแรกที่ซางยางและฉินเซี่ยวกงจะสั่งให้กองทัพปีศาจนี้พุ่งทะยานเข้าบทขยี้เพื่อทวงคืนความอัปยศในอดีตก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือแผ่นดินเกิดของซางยางเองรัฐเว่ยท่านผู้ฟังครับ
เมื่อกฎหมายซื้ออู่และการปูนบำเหน็จด้วยหัวศัตรูถูกบังคับใช้รัฐฉินก็ไม่ได้เป็นเพียงประเทศเกษตรกรรมที่ยากจนอีกต่อไปแต่ได้กลายสภาพเป็นโรงงานผลิตนักฆ่าที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกยุคโบราณหากเราได้มีโอกาสไปยืนอยู่ริมถนนในเมืองหลวงของรัฐฉินในยุคนั้นภาพที่เราจะได้เห็นคือมารดาที่กำลังส่งบุตรชายออกไปรบภรรยาที่กำลังส่งสามีไปแนวหน้าพวกนางไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเศร้าโศกเหมือนชาวเมืองในแคว้นอื่นๆเลยนะครับแต่พวกนางกลับยิ้มแย้มและกระซิบบอกคนที่พวกนางรักว่าจงอย่ากลับมาจนกว่าจะได้หัวของศัตรูหากเจ้าตายข้าจะภูมิใจแต่หากเจ้าขี้ขลาดหนีทัพกลับมากฎหมายของท่านอัครมหาเสนาบดีจะประหารพวกเราทั้งโคตรนี่คือการล้างสมองระดับชาติที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดทหารฉินที่เดินทัพออกสู่สมรภูมิพวกเขาโยนโล่และเกราะหนักๆทิ้งไปจนหมดสิ้นเพราะมันเกะกะและทำให้เคลื่อนไหวช้าพวกเขาสวมเพียงเสื้อผ้าบางๆหรือบางครั้งถึงกับเปลือยท่อนบนเพื่อให้เห็นรอยแผลเป็นและมัดกล้ามมือหนึ่งถือดาบอีกมือหนึ่งกำหอกดวงตาแดงก่ำไปด้วยความกระหายเลือดเมื่อใดที่ฆ่าศัตรูได้พวกเขาจะตัดหัวศัตรูนำมาร้อยด้วยเชือกแล้วแขวนไว้ที่เอวยิ่งใครมีหัวมนุษย์ห้อยต่องแต่งอยู่ที่เอวมากเท่าไหร่คนคนนั้นก็จะยิ่งได้รับการยกย่องยำเกรงมากเท่านั้นกองทัพรัฐฉินในเวลานี้จึงถูกแคว้นอื่นๆขนานนามด้วยความหวาดผวาว่ากองทัพปีศาจและแล้วโอกาสทองที่ซางยางรอคอยมานานนับ10 ปีก็มาถึงครับท่านผู้ฟังหากท่านยังจำไทม์ไลน์ใน EP 19 ได้ในขณะที่ซางยางกำลังซุ่มสร้างกองทัพปีศาจอยู่อย่างเงียบๆในดินแดนตะวันตกที่แผ่นดินภาคกลางผางเจวียนยอดขุนพลแห่งรัฐเว่ยก็เพิ่งจะถูกซุนปินใช้กลยุทธ์ลดเตาหุงข้าวล่อลวงไปสังหารหมู่ที่หุบเขาหมาหลิงจนสิ้นชื่อกองทัพอู่จูอันเกรียงไกรนับแสนนายของรัฐเว่ยถูกบดขยี้จนแหลกเหลวรัฐเว่ยที่เคยเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งบัดนี้ตกอยู่ในสภาพบอบช้ำอย่างหนักขวัญกำลังใจทหารตกต่ำถึงขีดสุดซางยางผู้มีสายตาแหลมคมดั่งพญาเหยี่ยวมองเห็นรอยแผลเวอะหวะของรัฐเว่ยทันทีเขาเดินเข้าไปในท้องพระโรงและกราบทูลฉินเซี่ยวกงด้วยความมั่นใจว่าบัดนี้รัฐเว่ยเพิ่งพ่ายแพ้ยับเยินที่หมาหลิงแผ่นดินสั่นคลอนไร้ที่พึ่งนี่คือสวรรค์ประทานโอกาสให้เราข้าพระองค์ขออาสานำทัพปีศาจแห่งรัฐฉินบุกข้ามแม่น้ำเหลืองไปทวงคืนดินแดนเหอซีและเหยียบย่ำรัฐเว่ยให้จมดินพะยะค่ะฉินเซี่ยวกงทรงอนุญาตทันทีกองทัพปีศาจแห่งรัฐฉินเคลื่อนพลออกจากด่านมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกราวกับพายุมืดที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทางฝั่งรัฐเว่ยเมื่อทราบข่าวว่าทัพฉินยกมากษัตริย์เว่ยที่กำลังปวดหัวกับความพ่ายแพ้ก็รีบสั่งให้กงจืออั๋งหรือคุณชายอั๋งแม่ทัพใหญ่ที่เหลืออยู่นำกำลังทหารไปตั้งรับที่ดินแดนเหอซีทันทีกงจืออั๋งผู้นี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับซางยางเลยครับท่านผู้ฟังในอดีตสมัยที่ซางยางยังเป็นเพียงบัณฑิตตกอับชื่อเว่ยอางอาศัยอยู่ในรัฐเว่ยเขาเคยมีความสนิทสนมและเคยดื่มสุราร่วมสาบานเป็นสหายกับกงจีอั๋งมาก่อนเมื่อกองทัพของทั้งสองฝ่ายมาเผชิญหน้ากันที่ชายแดนซางยางประเมินสถานการณ์แล้วเห็นว่าแม้ทหารเว่ยจะอ่อนแอลงแต่ก็ยังมีจำนวนมากและตั้งค่ายป้องกันอย่างรัดกุมหากสั่งทหารฉินบุกเข้าตีตรงๆต่อให้ชนะก็คงต้องสูญเสียไพร่พลไปไม่น้อยในหัวของบัณฑิตผู้ไร้หัวใจผู้นี้คำว่ามิตรภาพไม่มีอยู่จริงครับมันมีเพียงคำว่าผลประโยชน์และชัยชนะเท่านั้นซางยางจึงตัดสินใจใช้แผนการที่เลือดเย็นและไร้สัจจะที่สุดเขาเขียนจดหมายด้วยลายมือของตนเองส่งม้าเร็วข้ามแนวรบไปมอบให้แก่กงจีอั๋งข้อความในจดหมายนั้นเต็มไปด้วยถ้อยคำที่หยดย้อยและน่าสะเทือนใจสหายอั๋งผู้เป็นที่รักในอดีตเราสองคนเคยร่วมเป็นร่วมตายดื่มสุราสาบานเป็นพี่น้องกันที่รัฐเว่ยข้าไม่เคยลืมเลือนความผูกพันนั้นเลยบัดนี้สวรรค์ช่างเล่นตลกบังคับให้เราสองต้องมายืนอยู่คนละฝั่งของสมรภูมิต้องนำทหารมาเข็นฆ่ากันเองข้าทำใจไม่ได้จริงๆ
ที่จะต้องเห็นเลือดของสหายต้องหลั่งชโลมแผ่นดินข้าจึงอยากขอเสนอให้เราทำสัญญาสงบศึกถอยทัพกลับไปทั้งสองฝ่ายแต่ก่อนที่จะจากกันข้าขอเชิญท่านมาร่วมดื่มสุรากับข้าสักจอกรำลึกถึงความหลังและสาบานถึงสันติภาพระหว่างรัฐฉินและรัฐเว่ยท่านจะรังเกียจหรือไม่ท่านผู้ฟังครับกงจีอังเป็นนักรบที่มีสายเลือดของสุภาพบุรุษเขาอ่านจดหมายของอดีตเพื่อนรักแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่าซางยางยังคงเป็นเว่ยอางบัณฑิตผู้มีอุดมการณ์คนเดิมที่เขาเคยรู้จักด้วยความอยากจะหลีกเลี่ยงสงครามและรักษาสันติภาพกงจีอังจึงตอบตกลงรับคำเชิญในวันนัดหมายกงจืออังสวมชุดขุนนางธรรมดานำผู้ติดตามและองครักษ์เพียงไม่กี่คนเดินทางข้ามมายังค่ายของทัพฉินซางยางออกมารอต้อนรับที่หน้าค่ายด้วยรอยยิ้มกว้างขวางทั้งสองสวมกอดกันอย่างแนบแน่นราวกับพี่น้องที่ผลัดพรากซางยางจูงมือกงจืออังเข้าไปในกระโจมหลักที่ซึ่งสุราเลิศรสและอาหารชั้นดีถูกจัดเตรียมไว้อย่างวิจิตรบรรจงบรรยากาศในกระโจมเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการรำลึกความหลังซางยางรินสุราให้กงจืออังจอกแล้วจอกเล่ากงจืออังดื่มด่ำกับมิตรภาพจนเผลอไผลละทิ้งความระแวดระวังไปจนหมดสิ้นแต่เมื่อสุราล่วงเลยไปได้สักพักรอยยิ้มบนใบหน้าของซางยางก็ค่อยๆเลือนหายไปแทนที่ด้วยแววตาที่เยือกเย็นดั่งน้ำแข็งซางยางค่อยๆวางจอกสุราลงบนโต๊ะแล้วยกมือขึ้นตบเข้าหากันเสียงดังแปะแปะแปะเสียงปรบมือ3 ครั้งนั้นคือสัญญาณแห่งความตายทันใดนั้นทหารองครักษ์รัฐฉินชุดเกราะหนักนับ10 นายที่แอบซุ่มซ่อนอยู่หลังม่านในกระโจมก็พุ่งพรวดออกมาพร้อมกับดาบที่หว่าวับพวกเขากรูเข้าจับตัวกงจืออังและองครักษ์ชาวเว่ยกดลงกับพื้นอย่างรุนแรงกงจืออังที่กำลังเมามายถึงกับสร่างเมาในพริบตาเขาเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเขามองหน้าซางยางอดีตสหายรักที่บัดนี้ยืนมองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่าเว่ยอางเจ้าจะทำเช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าหลอกลวงข้าเจ้าใช้มิตรภาพของเราเป็นเครื่องมือทรยศข้ากระนั้นหรือกงจืออังตะโกนด่าทอด้วยน้ำตาที่ล้นซางยางเพียงแค่กระเบ้นเสียงหัวเราะเบาๆในลำคอแล้วเดินเข้ามาใกล้กงจืออังก่อนจะกระซิบด้วยน้ำเสียงที่เลือดเย็นที่สุดว่าสหายอังในโลกของสงครามและอำนาจไม่มีคำว่ามิตรภาพหรอกมีแต่ผู้ชนะและผู้แพ้เท่านั้นการเสียสละตัวท่านในวันนี้จะช่วยประหยัดเลือดของทหารฉินได้นับหมื่นคนข้าในฐานะอัครมหาเสนาบดีรัฐฉินต้องขอขอบคุณความไร้เดียงสาของท่านวิจัยจริงซางยางสั่งให้จับกงจืออังมัดไว้และส่งสัญญาณโจมตีทันทีทัพปีศาจแห่งรัฐฉินที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วบุกทะลวงเข้าใส่ค่ายทหารรัฐเว่ยราวกับคลื่นยักษ์สึนามิทหารเว่ยที่กำลังรอคอยการกลับมาของแม่ทัพด้วยความหวังเรื่องสันติภาพต้องตื่นตระหนกเมื่อพบกับหาฝนเกาทันและคมดาบที่ไร้ความปราณีขาดแม่ทัพคอยบัญชาการกองทัพเว่ยก็ไม่ต่างอะไรกับงูที่ถูกตัดหัวพวกเขาแตกพ่ายยับเยินถูกทหารฉินไล่ตามตัดหัวมาห้อยเอวอย่างสนุกสนานเลือดชาวเว่ยไหลนองย้อมแผ่นดินเหอซีจนกลายเป็นสีแดงฉานความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้รัฐเว่ยสูญเสียแผ่นดินเหอซีทั้งหมดให้กับรัฐฉินอย่างถาวรกษัตริย์เว่ยหุ้ยหวังต้องจำใจลงนามในสนธิสัญญามอบดินแดนและต้องหวาดผวาถึงขั้นสั่งย้ายเมืองหลวงหนีให้ห่างจากพรมแดนรัฐฉินณพระราชวังรัฐเว่ยกษัตริย์เว่ยหุ้ยหวังประทับซุกตัวลงบนบัลลังก์ด้วยความสิ้นหวังพระองค์ทรงนึกย้อนไปถึงคำพูดสุดท้ายของปราชญ์เฒ่ากงสู่ชั่วเมื่อหลาย10 ปีก่อนหากพระองค์ไม่ทรงคิดจะใช้งานเว่ยอางขอพระองค์จงสั่งประหารชีวิตเขาทิ้งเสียเดี๋ยวนี้เลยพะยะค่ะข้าผิดไปแล้วข้ามันโง่เขลาเองกษัตริย์เว่ยทรงหลั่งน้ำตาและรำพึงด้วยความปวดร้าวข้าปล่อยมัจจุราชให้หลุดมือไปและบัดนี้มันได้กลับมาฉีกกระชากแผ่นดินของข้าจนย่อยยับแล้วส่วนทางด้านซางยาง
เมื่อเขานำชัยชนะและดินแดนอันกว้างใหญ่กลับมาถวายฉินเซี่ยวกงก็ทรงปราบปลื้มพระทัยอย่างหาที่สุดไม่ได้พระองค์ทรงพระราชทานดินแดนให้ซางยางปกครองถึง15หัวเมืองในบริเวณที่เรียกว่าดินแดนซางและพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เขาเป็นซางจวินนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นมาบัณฑิตตกอับเว่ยอางจึงได้รับการขนานนามอย่างเป็นทางการว่าซางยางผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัฐฉินท่านผู้ฟังครับซางยางก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจและเกียรติยศเขายืนอยู่บนยอดเขามองดูแผ่นดินที่เขาเป็นผู้สร้างกฎหมายขึ้นมากับมือแต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือทุกกฎหมายที่เขาเขียนทุกชีวิตที่เขาเหยียบย่ำและมิตรภาพที่เขาหักหลังได้แอบซ่อนเมล็ดพันธุ์แห่งความอาฆาตแค้นเอาไว้ในมุมมืดของราชสำนักและเมล็ดพันธุ์แห่งความแค้นนั้นกำลังรอคอยเพียงแค่การสวรรคตของฉินเซี่ยวกงเพื่อที่จะเติบโตขึ้นมารัดคอและฉีกร่างของเขาให้ขาดสะบั้น ท่านผู้ฟังครับสัจธรรมข้อหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกของการเมืองและอำนาจก็คือผู้ใดที่สร้างคมดาบขึ้นมาผู้นั้นก็ย่อมมีสิทธิ์ถูกคมดาบนั้นบาดมือตนเองและสำหรับบุรุษผู้สร้างเครื่องจักรสังหารที่เหี้ยมโหดที่สุดอย่างซางยางคมดาบที่เขาสร้างขึ้นไม่ได้เพียงแค่บาดมือเขาเท่านั้นแต่มันกำลังจะสับร่างของเขาให้แหลกละเอียดอย่างไม่มีชิ้นดีกงล้อแห่งประวัติศาสตร์หมุนผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่อำมหิตซางยางเสวยสุขอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจเป็นอัครมหาเสนาบดีที่กุมชะตากรรมของรัฐฉินเป็นเจ้าของที่ดิน15หัวเมืองที่ได้รับพระราชทานทว่าอำนาจทั้งหมดที่เขามีล้วนผูกติดอยู่กับเส้นด้ายเพียงเส้นเดียวเส้นด้ายที่มีชื่อว่าลมหายใจของฉินเซี่ยวกงและแล้วในปีที่338ก่อนคริสตกาลเส้นด้ายนั้นก็ขาดสะบั้นลงกษัตริย์ฉินเซี่ยวกงผู้ทรงเป็นดั่งร่มโพร่มไทรเป็นเกราะกำบังอันแข็งแกร่งเพียงหนึ่งเดียวของซางยางได้สวรรคตลงอย่างกระทันหันเสียงระฆังไว้ทุกข์ที่ดังก้องไปทั่วเมืองหลวงเว่ยว่าหยางสำหรับประชาชนทั่วไปมันคือเสียงแห่งความโศกเศร้าแต่สำหรับซางยางมันคือเสียงระฆังมรณะที่กำลังตีบอกเวลาประหารบัลลังก์มังกรถูกผลัดเปลี่ยนผู้ที่ก้าวขึ้นมาประทับอยู่บนจุดสูงสุดของรัฐฉินก็คืออิงซื่อหรือที่ประวัติศาสตร์รู้จักกันในนามกษัตริย์ฉินหุ่ยเหวินหวังองค์รัชทายาทผู้ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนเคยถูกซางยางใช้กฎหมายลงทันลบหลู่เกียรติยศและเป็นต้นเหตุให้พระอาจารย์ของพระองค์ต้องถูกตัดจมูกและสักหน้าประจานท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงบรรยากาศในราชสำนักวันนั้นดูสิครับบรรดาขุนนางเก่าเชื้อพระวงศ์และอภิสิทธิชนที่ต้องทนเก็บกดซ่อนความแค้นไว้ในอกมานานนับ10 ปีบัดนี้พวกเขาเปรียบเสมือนฝูงหมาป่าที่เห็นราชสีห์ผู้คุ้มครองฝูงแกะสิ้นลมหายใจกงจื่อเฉียนพระอาจารย์ผู้ถูกตัดจมูกซึ่งเก็บตัวเงียบอยู่ในจวนมืดๆมาตลอดหลายปีได้เดินก้าวออกมาสู่แสงสว่างอีกครั้งใบหน้าที่อัปลักษณ์ของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและอาฆาตมาดร้ายเพียงไม่กี่วันหลังจากการสวรรคตของกษัตริย์องค์เก่ากงจื่อเฉียนและกลุ่มขุนนางเก่าก็รวมตัวกันถวายฎีกากล่าวหาซางยางด้วยข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดในแผ่นดินข้อหากบฏพวกเขาอ้างว่าซางยางซ่องสุมกำลังพลในเขตปกครองของตนเองมีอำนาจล้นฟ้าบดบังรัศมีของกษัตริย์และกำลังวางแผนจะยึดครองแผ่นดินฉินเสียเองกษัตริย์หนุ่มอิงซื่อผู้ซึ่งมีไฟแค้นสุมอกอยู่แล้วย่อมไม่รอช้าพระองค์ทรงมีพระราชโองการสายฟ้าแลบสั่งปลดซางยางออกจากทุกตำแหน่งและส่งกองทหารองครักษ์ไปจับกุมตัวอัครมหาเสนาบดีผู้นี้มาลงทันทีข่าวการสั่งจับกุมตัวซางยางแพร่สะพัดไปเร็วกว่าไฟลามทุ่งซางยางผู้ชาญฉลาดและหูตากว้างไกลย่อมรู้ตัวก่อนที่ทหารจะมาถึงจวนเขาตระหนักดีว่า
การอยู่รอความตายในเมืองหลวงไม่ใช่ทางออกซางยางจึงตัดสินใจทิ้งทรัพย์สมบัติและเกียรติยศทั้งหมดปลอมตัวเป็นสามัญชนสวมเสื้อผ้าสอมซ่อแอบลักลอบหนีออกจากเมืองหลวงในยามวิกาลอาศัยความมืดมิดและเส้นทางสายรองมุ่งหน้าหลบหนีไปทางทิศตะวันออกหวังจะข้ามพรมแดนเพื่อเอาชีวิตรอดการเดินทางหลบหนีเป็นไปอย่างยากลำบากซางยางต้องรอนแรมผ่านป่าเขาและหมู่บ้านต่างๆจนกระทั่งยามพลบค่ำของวันหนึ่งท้องฟ้ามืดครึ้มอากาศหนาวเย็นเยือกซางยางที่เหน็ดเหนื่อยจนแทบก้าวขาไม่ออกได้เดินทางมาถึงโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งหนึ่งริมทางใกล้กับชายแดนเขาผลักประตูไม้เก่าๆเข้าไปหวังเพียงจะได้ที่พักหลบภัยและน้ำสักจอกเพื่อประทังชีวิตเท่าแก่ซางยางเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่าข้าขอเช่าห้องพักสักคืนหนึ่งเถิดเท่าแก่โรงเตี๊ยมเป็นชายชราท่าทางหวาดระแวงเขาหรี่ตามองชายแปลกหน้าในชุดขาดวิ่นตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะแบมือออกแล้วกล่าวเสียงแข็งว่าจะพักที่นี่ได้ท่านต้องแสดงใบเบิกทางหรือป้ายระบุตัวตนที่ทางการออกให้ก่อนหากไม่มีสิ่งเหล่านั้นข้าให้ท่านพักไม่ได้เด็ดขาดซางยางชะงักนันเขาหนีตายมาอย่างเร่งรีบจะไปมีป้ายหยบประจำตัวหรือใบเบิกทางได้อย่างไรหากเขาเอาตราประทับอัครมหาเสนาบดีออกมาโชว์ก็เท่ากับเป็นการประกาศให้ทางการรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เขาจึงพยายามเจรจาต่อรองยื่นเศษเงินที่พอมีติดตัวให้เท่าแก่ข้าทำใบเบิกทางหล่นหายระหว่างทางท่านช่วยอนุโลมให้ข้าพักสักคืนเถิดข้าจะจ่ายเงินให้ท่านเป็น2 เท่าซางยางอ้อนวอนแต่เท่าแก่กลับสะดุ้งสุดตัวรีบปัดมือปฏิเสธเป็นพลวันใบหน้าของชายชราซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวอย่างจับจิตจับใจไม่ได้ต่อให้ท่านให้ทองคำข้า10 แท่งข้าก็รับท่านเข้าพักไม่ได้ท่านไม่รู้หรืออย่างไรว่ากฎหมายของท่านอัครมหาเสนาบดีซางยางนั้นเข้มงวดและเด็ดขาดเพียงใดกฎหมายซื้ออู่ระบุไว้ชัดเจนหากผู้ใดให้ที่พักพิงแก่คนแปลกหน้าที่ไม่มีใบผ่านทางถือว่ามีความผิดฐานซ่อนเร้นผู้กระทำผิดข้าและครอบครัวรวมถึงเพื่อนบ้านอีก9 หลังคาเรือนจะต้องถูกประหารชีวิตตัดหัวเสียประจานทั้งโคตรข้าไม่ยอมเอาชีวิตคนทั้งหมู่บ้านไปเสี่ยงกับท่านหรอกรีบออกไปพ้นโรงเตรียมข้าเดี๋ยวนี้ท่านผู้ฟังครับวินาทีนั้นเองเหมือนมีสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมากลางใจของซางยางเขายืนนิ่งอึ้งอยู่หน้าประตูโรงเตรียมลมหนาวที่พัดมากระทบใบหน้าไม่ได้ทำให้เขาหนาวเหน็บเท่ากับความจริงที่กำลังแผดเผาจิตวิญญาณของเขากฎหมายที่เขาเป็นคนขีดเขียนขึ้นมากับมือกฎหมายที่เขาใช้เพื่อควบคุมราษฎรให้อยู่ในความหวาดกลัวบัดนี้มันได้กลายเป็นกรงเหล็กที่หวนกลับมาขังตัวเขาเองเขาไม่สามารถหาที่หลับนอนไม่สามารถซื้ออาหารและไม่สามารถแม้แต่จะขอความเมตตาจากใครได้เลยเพราะทุกคนต่างหวาดกลัวความตายที่เขาสร้างขึ้นซางยางแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิดหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความสมเพชตัวเองน้ำตาแห่งความขมขื่นไหลอาบแก้มก่อนที่ยอดรัฐบุรุษแห่งยุคจะเปล่งวาจาประโยคสุดท้ายที่เป็นดั่งสัจธรรมของโลกอนิจจาความเลวร้ายของกฎหมายที่ข้าสร้างขึ้นมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวข้าเองถึงเพียงนี้เชียวหรือนี่คือความตลกร้ายที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ครับเมื่อผู้คุมกฎต้องตายเพราะกฎที่ตัวเองเป็นคนคุมซางยางถูกปฏิเสธจากโรงเตรียมเขาจำต้องระหกระเหินหนีต่อไปในความมืดเขาพยายามหลบหนีข้ามพรมแดนเข้าสู่รัฐเว่ยซึ่งเป็นแผ่นดินเกิดของเขาแต่ท่านผู้ฟังยังจำวีรกรรมของเขาในEPที่แล้วได้ไหมครับซางยางคือคนที่เขียนจดหมายลวงโลกหลอกกงจืออั๋งแม่ทัพเว่ยไปจับตัวและบดขยี้กองทัพเว่ยจนแหลกเหลวแย่งชิงดินแดนเหอซีมาเมื่อทหารยามชายแดนรัฐเว่ยจำหน้าซางยางได้พวกเขาไม่ได้ต้อนรับบัณฑิตตกอับผู้นี้เลยแม้แต่น้อยความแค้นของชาวรัฐเว่ยที่มีแต่คนทรยศอย่างเขานั้นลึกซึ้งเกินกว่าจะให้อภัยกษัตริย์รัฐเว่ยปฏิเสธที่จะให้ที่พักพิงซ้ำยังสั่งให้ทหารคุมตัวซางยาง
โยนข้ามพรมแดนผลักไสกลับเข้าไปในดินแดนของรัฐฉินซางยางหมดหนทางไปเขาเหมือนหมาป่าที่ถูกต้อนให้จนมุมท้ายที่สุดเขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังดินแดนซางซึ่งเป็นหัวเมืองที่เขาได้รับพระราชทานซางยางรวบรวมทหารส่วนตัวและชาวเมืองที่จงรักภักดีหวังจะตั้งป้อมปราการต่อสู้ดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทหารหยิบมือเดียวของซางยางจะเอาอะไรไปสู้กับกองทัพปีศาจของรัฐฉินกองทัพที่ซางยางเป็นคนหล่อหลอมความวิกลจริตและความกระหายเลือดขึ้นมาด้วยมือของเขาเองเพียงไม่นานกองทัพหลวงของรัฐฉินก็บุกเข้าถล่มดินแดนซางทหารฉินที่บ้าคลั่งและต้องการตัดหัวศัตรูเพื่อแลกความดีความชอบพุ่งทะลวงแนวป้องกันของซางยางจนแตกพ่ายยับเยินซางยางถูกจับกุมตัวได้ขลานรบร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลเขาถูกตีตรวนจองจำและถูกลากคอกลับมายังเมืองหลวงเยื่อหยางในสภาพที่น่าสมเพชยิ่งกว่านักโทษชั้นต่ำณลานประหารกลางเมืองหลวงประชาชนนับแสนแห่แหนกันมามุงดูจุดจบของผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจเหนือชีวิตของพวกเขาทุกคนกษัตริย์อิงซื่อประทับอยู่บนแท่นสูงทอดพระเนตรลงมายังซางยางที่คุกเข่าอยู่เบื้องล่างด้วยสายตาที่เย็นชาพระองค์ไม่ได้ต้องการแค่ปลิดชีวิตนักโทษกบฏคนนี้แต่พระองค์ต้องการระบายความแค้นและแสดงอำนาจให้ขุนนางทั้งหมดได้เห็นและบทลงโทษที่อิงซื่อเลือกใช้กับซางยางก็คือบทลงโทษที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์กฎหมายจีนลากตัวนักโทษกบฏซางยางไปรับการลงทันเช่อเลี่ยสุรเสียงของกษัตริย์หนุ่มดังก้องลานประหารเพชฌฆาตนำตัวซางยางไปมัดตรึงไว้กลางลานกว้างรถม้าศึก5 คันถูกนำมาจอดล้อมรอบตัวเขาทหารนำเชือกหนังเส้นหนาที่เหนียวแน่นที่สุด5 เส้นมาผูกมัดเข้ากับอวัยวะทั้ง5ของยอดรัฐบุรุษเส้นหนึ่งผูกที่แขนซ้ายเส้นหนึ่งผูกที่แขนขวาเส้นหนึ่งผูกที่ขาซ้ายเส้นหนึ่งผูกที่ขาขวาและเส้นสุดท้ายผูกรัดแน่นเข้าที่ลำคอของเขาปลายเชือกทั้ง5 เส้นถูกนำไปผูกติดกับท้ายรถม้าศึกทั้ง5 คันที่หันหน้าออกไปใน5 ทิศทางที่แตกต่างกันความเงียบสงัดที่น่าขนลุกเข้าปกคลุมลานประหารซางยางไม่ได้ร้องขอชีวิตเขาหลับตาลงน้อมรับชะตากรรมภาพความทรงจำตลอดชีวิตไหลบ่าเข้ามาในห้วงความคิดภาพที่เขาแบกม้วนไม้ไผ่เดินเข้าสู่รัฐฉินภาพที่เขาเจรจา3 วัน 3 คืนภาพพันไม้50 ตำลึงทองและภาพเลือดของสหายที่เขาหักหลังทั้งหมดนี้คือเส้นทางที่เขาเลือกเดินเองทั้งสิ้นลงคันสิ้นเสียงคำสั่งเพชฌฆาตทั้ง5 คนก็เงื้อแส้ในมือขึ้นแล้วฟาดลงบนหลังม้าศึกสุดแรงเกิดม้าศึกทั้ง5 ตัวสะดุ้งตกใจพุ่งทะยานตัวควบออกไปเบื้องหน้าในทิศทางที่สวนทางกันอย่างบ้าคลั่งเชือกหนังทั้ง5 เส้นกระตุกตึงเปรี้ยในเสี้ยววินาทีแรงกระชากมหาศาลจากม้าศึกดึงรั้งอวัยวะทุกส่วนของซางยางให้ตึงจนสุดขีดเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบผสมกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดที่เกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการได้และเพียงอึดใจเดียวแควกแรงกระชากของรถม้าทั้ง5 คันได้ฉีกกระชากร่างของซางยางออกเป็น5 ชิ้นส่วนยังโหดเหี้ยมอำมหิตแขนขาและศีรษะหลุดขาดออกจากลำตัวเลือดสีแดงฉานพุ่งกระจายราวกับสายฝนที่ตกลงมาสาดรถแผ่นดินรัฐฉินชิ้นส่วนร่างกายของบุรุษผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ถูกรถม้าลากถูลู่ถูกังไปตามพื้นดินทิ้งรอยเลือดทางยาวไว้เบื้องหลังท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของคุณนางเก่าและความตื่นตะลึงของราษฎรนับแสนเท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ฟังตามกฎหมายที่ซางยางเขียนเอาไว้เองผู้ใดก่อกบฏจะต้องถูกประหารชีวิตทั้งโคตรกษัตริย์อิงซื่อจึงมีรับสั่งให้กวาดล้างจับกุมครอบครัวญาติพี่น้องและผู้ติดตามของซางยางทั้งหมดนำมาประหารชีวิตจนสิ้นซากไม่เหลือสายเลือดของยอดรัฐบุรุษผู้นี้สืบทอดบนโลกใบนี้อีกต่อไปซางยางตายแล้วร่างกายของเขาถูกทำลายจนแหลกเหลวชื่อเสียงของเขาถูกสาปแช่งแต่ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด
และตลกร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์บทนี้คืออะไร กษัตริย์อิงซื่อสั่งประหารซางยางเพื่อระบายความแค้นและประจบเอาใจขุนนางเก่า แต่พระองค์ไม่ได้สั่งยกเลิกกฎหมายของซางยางเลยแม้แต่ข้อเดียว ใช่แล้วครับ กษัตริย์รัชฉินรู้ดีว่า กฎหมายของซางยางแม้จะโหดร้าย แต่มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้รัชฉินมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน พระองค์ยอมฆ่าผู้สร้างกฎหมายทิ้ง แต่ขอยึดเอาระบบกฎหมายนั้นไว้ใช้ต่อไป และกฎหมายเหล็กสีเลือดของซางยางนี่เองที่ได้กลายเป็นรากฐานอันมั่นคง ฝังรากลึกลงไปในแผ่นดินกวนจงหล่อหลอมให้รัชฉินแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆส่งต่อความยิ่งใหญ่จากรุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีก100 กว่าปี กษัตริย์รุ่นเหลนของพวกเขานามว่าอิงเจิ้งก็ได้ใช้กองทัพปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นด้วยรากฐานกฎหมายนี้บุกกวาดล้าง6 แคว้นในจงหยวนจนราบคาบรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นปฐมจักรพรรดิจินสี่ฮ่องเต้ซางยางผู้ถูกฉีกร่างอาจเป็นผู้แพ้ในเกมการเมืองแต่สติปัญญาและกฎหมายของเขาคือผู้ชนะที่แท้จริงและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาลปิดฉากลงไปแล้วครับสำหรับปฐมบทมังกรดำและจุดจบที่น่าสยดสยองที่สุดของยอดรัฐบุรุษซางยางท่านผู้ฟังคิดว่าซางยางเป็นวีรบุรุษผู้เสียสละที่ยอมทำเรื่องโหดร้ายเพื่อสร้างชาติหรือเป็นเพียงเผด็จการไร้หัวใจที่สมควรได้รับจุดจบเช่นนี้กฎหมายที่ปราศจากความเมตตาสุดท้ายแล้วมันคุ้มค่ากับความยิ่งใหญ่หรือไม่มาร่วมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดที่ด้านล่างนี้เลยนะครับและถ้าท่านผู้ฟังชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์แบบ Deep Dive เลือดสาดและแฝงไปด้วยจิตวิทยาเช่นนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสนับสนุนข้าพเจ้ากุนซือมหากาพย์เลียดก๊กด้วยนะครับแต่ช้าก่อนรายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเราจะนำความตายของซางยางมาถอดรหัสในโลก Corporate Politics กันต่อเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือบทเรียนราคาแพงที่สุดของผู้บริหารยุคใหม่เตรียมพบกับเนื้อหาสุด Exclusive ต่อกันได้เลยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ถอดรหัสลับการบริหารและ Corporate Politics จากมหากาพย์เลียดก๊กครับภาพการถูกห้าม้าแยกร่างของซางยางท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของขุนนางเก่าและราษฎรคงเป็นภาพที่ทั้งน่าสยดสยองและน่าตั้งคำถามไปพร้อมๆกันชายผู้สร้างความยิ่งใหญ่ให้ประเทศกลับถูกประเทศนั้นลงทันอย่างเหี้ยมโหดที่สุดหากเราถอดเสื้อคลุมแห่งประวัติศาสตร์ออกแล้วสวมสูตรผู้บริหารยุคใหม่เข้าไปแทนเรื่องราวของซางยางคือ Case Study ระดับ Masterpiece ของการทำ Change Management หรือการบริหารความเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่มีทั้งจุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดและจุดที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่สุดครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกบทเรียนเหล่านั้นกันใน2ประเด็นหลักครับ Exclusive 1 Change Management และ The Power of Trustอำนาจของความเชื่อใจในการพลิกโฉมองค์กรท่านผู้ฟังครับปัญหาคลาสสิกที่สุดเวลาที่องค์กรต้องการจะทำ transformation หรือปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ไม่ใช่เรื่องของการที่พนักงานไม่มีความสามารถนะครับแต่มันคือการที่พนักงานไม่เชื่อใจผู้บริหารต่างหากในโลกยุคจ้านกัวรัชฉินก่อนยุคซางยางก็เปรียบเสมือนองค์กรที่ผู้บริหารชอบขายฝันออกนโยบายสวยหรูแต่ทำไม่ได้จริงสัญญาว่าจะให้โบนัสก็ไม่เคยให้พนักงานจึงเกิดสภาวะที่เรียกว่า change fatigue หรืออาการเหนื่อยล้าและชาชินกับการเปลี่ยนแปลงพวกเขามองว่าเดี๋ยวผู้บริหารคนใหม่มาตั้งกฎใหม่แป๊บเดียวก็คงล้มเลิกไปเองซางยางเข้าใจจิตวิทยานี้อย่างทะลุปรุโปร่งเขาจึงไม่ยอมประกาศกฎหมายสืออู่ในวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งแต่เขาสร้างแคมเปญที่โลกต้องจดจำนั่นคือย้ายไม้ตั้งสัจจะในภาษาธุรกิจยุคใหม่กลยุทธ์นี้เรียกว่าการสร้าง Quick Wins ความสำเร็จระยะสั้นที่จับต้องได้
ซางยางใช้ท่อนไม้โง่ๆและทองคำ50 ตำลึงเป็นตัวแทนของพันธสัญญา เขาตั้งโจทย์ที่ง่ายแสนง่าย แต่ให้ผลตอบแทนที่สูงจนคนคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น และเมื่อมีคนบ้าจี้ทำตาม เขาจ่ายจริง จ่ายทันที และจ่ายต่อหน้าสาธารณชน นั่นคือการซื้อ trust ความไว้วางใจที่ถูกที่สุดในโลกครับ ทองคำ50 ตำลึงเทียบไม่ได้เลยกับผลประโยชน์มหาศาลที่รัฐฉินได้รับ จากการที่ประชาชนยอมปฏิบัติตามกฎหมายในเวลาต่อมา บทเรียนสำหรับผู้นำองค์กรคือ หากท่านเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเพื่อกอบกู้องค์กรที่กำลังวิกฤต อย่าเพิ่งรีบกางแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี หรือประกาศเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรในวันแรกครับ ท่านต้องหาท่อนไม้ของท่านให้เจอเสียก่อน ท่อนไม้นั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ ที่พนักงานบ่นมานานแต่ไม่มีใครแก้ เช่นระบบเบิกจ่ายที่ล่าช้า อุปกรณ์สำนักงานที่พัง หรือกฎระเบียบบางอย่างที่ล้าหลัง หากท่านสามารถสะสางปัญหาเล็กๆ เหล่านี้ได้ทันทีและเด็ดขาด ท่านกำลังส่งสัญญาณให้คนทั้งองค์กรรู้ว่า ผู้นำคนนี้พูดจริงทำจริง และมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงจริง และเมื่อท่านได้รับ trust จากทีมงานแล้ว หลังจากนั้นไม่ว่าท่านจะเข็นนโยบายที่ยากลำบาก หรือ KPI ที่โหดหินแค่ไหน พนักงานก็จะพร้อมเดินตามท่านครับ เพราะพวกเขาเชื่อมั่นในสัจจะของท่านไปแล้ว Exclusive 2 The Double-Edged Sword of Absolute KPI ดาบสองคมของกฎระเบียบที่ไร้หัวใจ มาถึงประเด็นที่ 2 ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ซางยางต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสยดสยองครับ ซางยางคือตัวแทนของผู้บริหารสาย Absolute Meritocracy หรือผู้บริหารที่ยึดถือผลงานและ KPI เป็นพระเจ้า เขาเป็นคนออกแบบระบบการให้รางวัลที่ผูกติดกับจำนวนหัวศัตรูอย่างชัดเจนที่สุด ตัดได้1 หัว เลื่อน1 ขั้น ได้ที่ดิน1 แปลง ไม่มีเส้นสาย ไม่มีเด็กฝาก ทุกอย่างวัดกันที่ผลลัพธ์ result oriented ล้วนๆ ระบบนี้สร้าง hyper performance ให้กับกองทัพฉินก็จริงครับ แต่มันก็เป็นดาบสองคมที่แหลมคมที่สุด เพราะซางยางบริหารคนด้วยความกลัว fear และความโลภ greed โดยตัดสิ่งที่เรียกว่า empathy ความเห็นอกเห็นใจทิ้งไปอย่างสิ้นเชิง ในโลกของ corporate politics ผู้นำสไตล์ซางยางมักจะถูกบอร์ดบริหารหรือ CEO เปรียบเสมือนฉินเซี่ยวกง ดึงตัวเข้ามาในฐานะ hatchet man มือสังหารขององค์กร เพื่อทำหน้าที่ lay off พนักงาน ตัดลดงบประมาณ หรือกวาดล้างอิทธิพลเก่า พวกเขาจะทำงานอย่างเด็ดขาดและไร้หัวใจ อย่างการที่ซางยางสั่งตัดจมูกและสักหน้าพระอาจารย์ขององค์รัชทายาท นั่นคือการหักหน้าและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างถึงที่สุด เพื่อโชว์ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎระเบียบ แต่อนิจจาครับ องค์กรไม่ใช่แค่กระดาษเปื้อนหมึก หรือไฟล์ Excel ที่เต็มไปด้วยตัวเลข แต่องค์กรประกอบไปด้วยมนุษย์ที่มีความรู้สึก มีความเจ็บแค้น และมีการจดจำ เมื่อผู้นำใช้กฎระเบียบมาเป็นอาวุธในการทำลายศักดิ์ศรีของผู้คน พวกเขาไม่ได้ลบความขัดแย้งออกไปนะครับ พวกเขาแค่กดมันลงไป ซ่อนไว้ใต้พรมแห่งความหวาดกลัวเท่านั้น และในโลกของการทำงาน อำนาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป วันใดที่สปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนหลักของท่าน อย่างกษัตริย์ฉินเซี่ยวกง สิ้นอำนาจลง วันนั้นแหละครับที่เจ้ากรรมนายเวรในคราบของเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องที่เคยถูกท่านประเมินตก หรือผู้บริหารที่เคยถูกท่านฉีกหน้า จะรวมตัวกันกลับมาคิดบัญชีแค้น กรณีของซางยางสะท้อนความจริงอันหนาวเหน็บข้อหนึ่งว่า เมื่อผู้นำไร้หัวใจหมดประโยชน์ องค์กรก็พร้อมจะเชือดผู้นำคนนั้นทิ้ง เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของคนหมู่มากกลับคืนมา กษัตริย์อิงซื่อสั่ง5 ม้าแยกร่างซางยาง ไม่ใช่เพราะกฎหมายของซางยางไม่ดี เพราะพระองค์ก็ยังใช้กฎหมายนั้นต่อ แต่พระองค์ต้องประหารซางยางเพื่อเป็นแพะรับบาปในการระบายความโกรธแค้นของมวลชนและบรรดาขุนนางเก่า ซางยางจึงเป็นเพียงเครื่องมือที่เมื่อใช้จนคมบิ่นแล้วก็ถูกโยนทิ้งเข้าเตาหลอมอย่างไม่ใยดี นี่คือบทเรียนเตือนใจผู้บริหารยุคใหม่ครับ การขับเคลื่อนองค์กรด้วย KPI และกฎระเบียบที่เข้มงวดเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างการเติบโต แต่หากท่านบังคับใช้มันโดยปราศจากศิลปะ ปราศจากความเมตตาและเหยียบย่ำจิตใจผู้คน ท่านอาจจะได้ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม
แต่ท่านกำลังสร้าง5 ม้าแยกร่างรอตัวเองอยู่ในตอนจบของเส้นทางอาชีพครับ จบลงไปอย่างสมบูรณ์แบบครับสำหรับปฐมบทมังกรดำแห่งรัชฉิน บทเรียนความตายของสร้างยาง คงฝากแง่คิดในการทำงานและการใช้ชีวิตให้กับท่านผู้ฟังได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ เมื่อรัชฉินมีกฎหมายที่แข็งแกร่ง มีกองทัพปีศาจที่ไร้เทียมทาน บัดนี้แผ่นดินจงหยวนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด รัฐทั้ง 6 ที่เหลือจะเอาตัวรอดจากการถูกมังกรดำตัวนี้กลืนกินได้อย่างไร และแล้วในยุคที่ดาบและหอกไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของรัชฉินได้ สวรรค์ก็ได้ส่งบุรุษผู้หนึ่งลงมา บุรุษผู้ไม่มีกำลังภายใน ไม่มีกองทัพในมือ เขาไม่ได้ใช้ดาบในการทำศึก แต่เขาใช้ลิ้นเพียง3 นิ้ว ในการปั่นหัวกษัตริย์ทั้ง 6 แคว้นให้จับมือกัน และหยุดยั้งกองทัพปีศาจแห่งรัชฉินได้สำเร็จ เตรียมพบกับมหากาพย์ของบุรุษผู้มีฝีปากอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์จีนในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ